นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกสถานการณ์โลกตอนนี้ก็ร้อนระอุขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะหลังจากที่สหรัฐอิสราเอลนะครับก็เข้าไปโจมตีคลังน้ำมันของอิหร่านคุณผู้ชมครับเกิดปรากฏการณ์ฝนสีดำหรือว่า black rain นะครับคุณผู้ชมครับก็คือสารเคมีจากพวกน้ำมันต่างๆที่มันถูกระเบิดขึ้นแล้วก็ปกคลุมนะทางท้องฟ้าของอิหร่านแล้วก็ฝนตกลงมาก็เป็นสีดำนี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นสารเคมีทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือประเด็นที่จะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะฮะส่วนอิหร่านเองก็มีการแต่งตั้งผู้นำนะทางจิตวิญญาณคนใหม่ผู้นำสูงสุดคนใหม่ซึ่งเป็นลูกของท่านอายะตอละห์อาลีคาเมนีอีนะครับก็คือท่านมุจตบาคาเมนีอีขึ้นมานะครับทั้งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก่อนหน้านี้ก็พูดอย่างชัดเจนว่าการเลือกผู้นำคนใหม่ของอิหร่านสหรัฐต้องมีส่วนยินยอมสหรัฐต้องมีส่วนเข้ามาเป็นคนจัดตั้งด้วยเพราะฉะนั้นการตั้งมุจตบาครั้งนี้อาจจะทำให้สหรัฐนั้นโกรธขึ้นมาอีกระดับหนึ่งหรือไม่คุณผู้ชมอีกทฤษฎีหนึ่งคือทฤษฎีเอฟสตีนไฟล์นะครับมีคนพูดกันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องการที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากไฟล์นี้ก็คือแฟ้มภาพของเอฟสตีนเนี่ยนะครับให้ออกไปจากตัวเองเพราะว่ามีภาพออกมาบางภาพเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดนะครับที่สามารถเปิดได้นะฮะก็จะเห็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับเจฟฟรีย์เอฟสตีนรวมถึงกับเด็กผู้หญิงที่ดูแล้วนะครับก็ไม่น่าจะบรรลุนิติภาวะสักเท่าไหร่นักนี่เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นประเทศไทยเองราคาน้ำมันบอกได้เลยนะครับว่าปั๊มน้ำมันตามที่ต่างๆตอนนี้ก็ขึ้นราคากันแล้วนะครับและที่บอกจะตรึงราคา15วันมันได้ผลจริงหรือไม่แล้วหลังจากนี้ค่าครองชีพของไทยจะเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่มีการพูดนะฮะจาก G7 นะฮะกลุ่มประเทศ G7 ว่าจะเข้าไปใช้คลังน้ำมันที่มีการเก็บไว้นะฮะ reserve เนี่ยนะครับสำรองเนี่ยนะฮะเอาออกมาใช้นะฮะคุณผู้ชมประมาณสัก 400-500 ล้านบาร์เรลนะครับเอาละสถานการณ์โลกก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปรวมถึงสหรัฐมีการปล่อยคลิปออกมาซึ่งเป็นคลิปนี่คือดูแล้วเหมือนหนังฮอลลีวูดเลยนะฮะมาวิเคราะห์สถานการณ์กับ2ท่านครับท่านแรกครับเป็นนักธุรกิจนะครับในมุมมองของนักธุรกิจกับเหตุการณ์ครั้งนี้มองอย่างไรคุณทอมเครือโสพลครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับก็เป็นนักวิเคราะห์ข่าวแล้วก็จริงๆก็เป็นบรรณาธิการข่าวต่างประเทศนะครับติดตามข่าวสารต่างประเทศมาอย่างยาวนานนะครับคุณบาริน สัจเดียวครับสวัสดีครับคุณบาริน สวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะครับผู้นำคนใหม่นะครับก็คือมุจตบาคาเมนีอีซึ่งเป็นลูกชายของท่านอายะตอละห์อาลีคาเมนีอีซึ่งท่านก็ถูกทางด้านของสหรัฐอิสราเอลสังหารไปนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้สืบทอดตำแหน่งผู้นำสูงสุดต่อจากบิดาเลยนะครับและมีการวิเคราะห์ว่าท่านมุจตบาท่านนี้เป็นสายเหี่ยวนั่นหมายความว่าไม่ยอมแน่แหละการสู้รบก็น่าจะเข้มข้นขึ้นหลังจากนี้ใช่หรือไม่คุณผู้ชมครับแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องเห็นชอบด้วยนะที่จะตั้งใครก็แล้วแต่พอตั้งมุจตบาขึ้นมาเนี่ยทำให้ควันออกหูหรือเปล่าแสดงว่าทรัมป์กำลังทำตัวเหมือนเป็นอะไรฮะเจ้าของเมืองขึ้นเหรอเป็นนักล่าอาณานิคมเหรอในมุมของคุณทอมคุณมองยังไงกับประเด็นนี้ครับประเด็นไหนว่าทรัมป์เป็นเจ้าของโลก โอเคทั้งหมดเกี่ยวกับการแต่งตั้งท่านมุจตบาขึ้นมาซึ่งเป็นสายเหี่ยวนะคือตามกฎเนี่ยนะครับของประเทศอิหร่านแล้วเนี่ยนะคืออย่าลืมนะอิหร่านเนี่ยเพิ่งมีผู้นำมา2 คนเองนะครับตอนแรกก็อายะโตลาห์โคเมนีแล้วก็มาคุณพ่อของคนนี้ใช่ไหมครับนี่คือคนที่3ครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีกฎเหมือนกับประเทศที่มีกษัตริย์หรืออะไรนะที่ต้องโดนลูกชายหรือลูกสาวต้องได้จริงๆแล้วมันเป็นกลุ่มนะจริงๆแล้วต้องเข้าใจว่าอายะโตลาห์เนี่ยคือใครอายะโตลาห์คือตำแหน่งของพระเหมือนกับศาสนาคริสต์คาทอลิกเขาจะถือโป๊ปใช่ไหมมันก็มีการเลือกตั้งโป๊ปขึ้นมาอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เขาตัดสินใจไปเลือกตั้งกันขึ้นมาก็ด้วยการตัดสินใจเนี่ยก็เลือกลูกชายของคนเดิมขึ้นมานะครับโดยที่ผมว่ามันก็ส่งมา2 สัญญาณว่าที่ทรัมป์บอกว่าคุณต้องมีบทบาทเลือกด้วยเนี่ยเขายกนิ้วกลางให้เลยนะโอเคชัดเจนนะอิหร่านเขายกนิ้วกลางให้เลยแล้วนอกจากว่าคุณไม่ได้สิทธิ์ที่จะมีบทบาทเลือกแล้วเนี่ยฉันก็เลือกคนที่น่าจะมีความแค้นอยู่ในใจมากที่สุดเพราะต้องเข้าใจนะว่าทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครอบครัวเขาเนี่ยถูกอิสราเอลกับอเมริกาเนี่ยสังหารชีวิตหมดเลยนะครับคณะต้องกลับมาดูแล้วล่ะว่าอันนี้เป็นสัญญาณบวกหรือสัญญาณลบ
อาจจะเป็นวิธีที่รัฐบาลอิหร่านคิดว่าโอเคฉันเลือกคนนี้ขึ้นมาเพื่ออย่างน้อยป้องกันหน้าไว้ก่อน ครับ ว่าฉันไม่ได้ยอมอเมริกาทุกอย่าง อันนี้หักหน้าเลยไหมผมถามงี้ ไม่ เลย พี่ เดี๋ยวถามคำเดียวกับคุณบา พี่ นิ จะมองวิเคราะห์แปลกๆอ่ะพี่จะมองวิเคราะห์แปลกๆว่าเนี่ยจะเป็นทางออกของอิหร่านอันหนึ่งที่จะมาเจรจาสักทีแล้ว คือไม่ได้ให้คนของประเทศเขาคิดว่าฉันยอมทุกอย่างอ่ะอย่างน้อยก็เอาคนนี้ขึ้นมาหลังจากทรัมป์บอกแล้วว่าต้องอยู่อย่างนี้ เพื่อจะได้ไปสู่การเจรจาโดยที่ไม่เสียหน้ามากเกินไปนะครับเพราะจริงๆแล้วสงครามเนี่ยทุกคนก็คิดบอกว่าเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะยาวนะพี่มองไม่ออกเลยว่ามันจะยาวมากกว่าอีก10 วันได้ยังไงอะ เอ้าแสดงว่าคุณทอมมองว่าอีกไม่เกิน10 วันน่าจะจบงี้แหละฮะ พี่พูดมาตั้งแต่วันแรกแล้วสงครามนี้ไม่ยาวนะครับน ไม่ยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อ ไม่ยืดเยื้อเด็ดขาดมันไม่มีโจทย์ที่จะยืดเยื้อไงเพราะจริงๆแล้วมันไม่มีโจทย์ที่จะเข้าไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะคือมันไม่มีโจทย์ที่จะเข้าไปเลยกับคนก็มาเทียบกันกับระหว่างรัสเซียกับยูเครน ครับ คนละเรื่อง อันนั้นรัสเซียเขาอยากได้พื้นที่กลับอันนั้นรัสเซียเขาอยากให้ยูเครนเนี่ยไม่ไปจอยเนโตอันนี้ก็คือว่าอิสราเอลเนี่ยกับอเมริกาตัดสินใจกันว่าถึงเวลาแล้วที่จะไปจัดการประเทศที่เป็นศัตรูกับอเมริกามา 47 ปีนะ หรือเป็นศัตรูกับ 48 ปี อิสราเอลมาด้วยใช่ไหม แน่นอนอันนี้เป็นศัตรูตลอดชีวิตนะโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเขาวิเคราะห์ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะมาบอกให้ฟังว่าทำไมมันถึงจะจบเร็ว แต่สำหรับการเลือกตั้งคนเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทเนี่ยนะของอิหร่านเนี่ยไม่ได้อยู่กับอายาโทลาคนเดียวหรอกอยู่กับเขาเรียกว่า Iranian Revolutionary Guard IRGC เนี่ยพวกเนี้ยแหละคือพวกที่มีบทบาทจริงนะครับงั้นตอนนี้ก็คือว่าต้องมารอดูแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นหน้าแต่การเลือกตั้งคนคนนี้ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้เลวลงแต่เพียงอิหร่านส่งซิกยกนิ้วกลางให้ทรัมป์บอกว่า I don't care I don't care คุณมา เพื่ออาจจะอย่างน้อยถ้าต้องยอมแพ้ขึ้นมานะก็ยังพูดกับประชาชนได้เต็มที่ว่าเห็นไหม อ๋อโอเคเข้าใจมุมนี้แล้ว ฉันยังคุมสถานการณ์ได้อยู่ คุณบาริมมองยังไงฮะนี่เป็นการหักหน้าทรัมป์ไหมจากการติดตามข่าวสารต่างๆ หรือว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของอิหร่านมากกว่าที่เราเข้าใจนะตอน คือสงครามมันไม่ได้เพิ่งเริ่มเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ ครับ มันเริ่มมาตั้งแต่ 1950 จน 1979 มีปฏิวัติอิสลามใช่ไหมครับ แล้วอายาโตลลาห์โคไมนีต่อด้วยคาเมนายนะครับ แล้วอยู่มา 30-40 กว่าปีเนี่ย กลุ่มที่เลือกเนี่ยเขามีชื่อว่า Assembly of Experts ซึ่งก็เป็นคณะนักบวช 88 คนที่เลือกใช่ไหมครับ ครับ ก็เขาก็วิเคราะห์กันคือชาวอิหร่านส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ได้คิดว่าจะเป็นการส่งมอบอำนาจจากพ่อสู่ลูก หรือเป็นของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นบทบาทหรือความสัมพันธ์ของตัวโมจตบากับอิหร่าน Revolutionary Guard Corps หรือ IRGC มากกว่านะครับที่เขาไม่ใช่หน้าใหม่อะครับแต่เขาอยู่ behind the scene มาตลอดใช่ไหมครับ แล้วก็อายุก็ 56 เกิดปี 1969 แล้วก็ไม่ได้เป็นคนโตด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีบทบาทก่อนหน้านี้ แล้วก็มีข้อกล่าวหาว่าเขาอยู่เบื้องหลังการเลือกตั้งที่ได้ผู้นำที่เคยออกมาประกาศว่าจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกมักมูดอัฮมัดีเนจาดตอนนั้นนะครับว่าเขาก็มีส่วนทำให้มักมูดอัฮมัดีเนจาดซึ่งก็เป็นสายเหี่ยวเหมือนกันเป็นฮาร์ดไลเนอร์เหมือนกันเนี่ยได้รับชัยชนะในครั้งนั้นด้วย หรือว่าแม้แต่การปราบปรามผู้ประท้วงที่เห็นต่างอะไรเงี้ยนะก็มีชื่อของเขาอยู่ด้วยตลอดเวลานะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลนี้มากกว่าความเป็นลูกของคาเมนัยนะครับแต่ดูจากสื่ออิหร่านที่ออกมาประกาศแล้วเนี่ยมันมีทั้ง2เหตุผลนะครับมันเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าผู้นำทางจิตวิญญาณของเขาถูกปลิดชีพอะครับถูกสังหารใช่ไหมครับซึ่งคำที่เขาใช้เนี่ยแล้วมันเกิดในช่วงเดือนรอมฎอนด้วยเนี่ยนะครับคือมันจะเป็นการเหมือนกับเสียสละเป็นการพลีชีพอะฮะ martyrdom อะฮะมันไม่ใช่ว่า assassinated นะฮะ it's martyrdom แม้แต่เด็กนักเรียนกับครูที่โรงเรียนที่มีนับ160 กว่ารายก็ใช้คำว่า martyrdom เหมือนกันนะครับก็คือมันเป็นการเสียสละชีพเพื่อดำรงไว้ซึ่งศาสนาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาประกาศชื่อคาเมนัยเนี่ยคือเหตุผลหนึ่งที่อยากจะเลือกโมจตบาก็คือเพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่ง legacy ของคาเมนัยซึ่งถูกสังหารถูกปลิดชีพไปในก่อนวาระที่เหมาะสม แล้วก็ด้วยวิธีการที่ละเมิดกฎสหประชาชาติ หรือละเมิดอธิปไตยนะครับ
คืออย่างที่ทำกับนิโคลัสมาดูโรใช่ไหมครับ ของเวเนซุเอลา เวเนซุเอลาหรือที่แบบมีบทบาทว่าจะต้องตั้งเดลซีโรดริเกสขึ้นมาแทนอะไรอย่างเงี้ยคือทรัมป์คงคิดว่าเวเนซุเอลาคืออิหร่านนะแต่ผมว่าเวเนซุเอลากับอิหร่านคือ มันคนละบท คนละบริบทกันนะครับเวเนซุเอลาคืออิหร่านก็มีประธานาธิบดีนะครับไม่ใช่ไม่มี แต่นี่คืออายาโตลลาห์อาลีคาเมนายซึ่งเป็น spiritual leader ใช่ไหม ผู้ ครับ นำจิตวิญญาณใช่ไหม ก็เหมือนอย่างที่คุณทอมบอกอะฮะก็เหมือนเขาคริสเตียนิตี้มีโป๊ปใช่ไหมครับ หรือพุทธของเรามี พระสังฆราชอะไรเงี้ยคือมันมากกว่านั้นไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะจบคือแล้วแต่ definition ของคำว่าจบอะครับ อ่าฮะ คือจบในแง่รูปธรรม แต่ความแค้นมันไม่จบไงฮะผม อ๋อ ผม คุณ กังวล บอกว่า ตรงนั้น ความแค้น มากกว่า มันไม่จบแน่นอน มันแหมจะจบในบริบทของใครครับต้องถามจบในคอนเท็กซ์ของใครใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ผมว่ามันไม่ได้จบคือมัน ongoing อะมันจะไปเรื่อยๆอะครับ โอเค ถ้าอย่างนี้ แล้วการเอาคืนหรือว่าการล้างแค้นมันจะมาในจังหวะที่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้ตัวฮะ คุณบาริน เกรงว่าจะเป็นเช่นนั้น กำลังจะสื่อว่าอาจจะมีการล้างแค้นมีการเอาคืนโดยที่ ที่ผ่าน อาจจะไม่ มา ใช่วั มัน น นี้ ก็เป็น ไม่ใช่ แพ พรุ่งนี้ ทเทิร์นเราก็เห็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ ที่ผ่านมาในโลกเนี่ยตั้งแต่มีการผลิตอาวุธมีการทำสงคราม หรือมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในตะวันออกกลางเนี่ยมันก็ไม่มีคำว่าสงครามจะจบอะฮะ แสดงว่าการตั้งท่านโมสบาขึ้นมาโอเคหนึ่งมิติของคุณบารินพูดไปแล้วถูกต้องไหมค ครั รับบ แต่มิติหนึ่งคือเหมือนเป็นการที่อย่างที่คุณทอมบอกแล้วป่ะฮะว่าเหมือนกับว่าไม่สนใจนะอเมริกาคุณจะมากำหน มั ด นเป็นเรื่องของ ไม่ได้ ศักดิ์ศรีอะครับ โอเค คือทรัมป์เป็นใครฮะที่จะไปสั่งว่าคุณจะเลือกใครขึ้นมาเนี่ยผมจะต้อง have a say หรือต้องมีบทบาท หรือถ้าเกิดเลือกคนนี้ขึ้นมาแล้วก็คงอยู่ได้ไม่นานอืม เขาพูดคำนี้ชอบพูดนะ ใช่ แล้วคนนี้ขึ้นมาจะอยู่ได้ไม่นาน ครับก็มันก็เป็น threat ก็เป็นการขู่อะฮะคือคุณทินต้องไม่ลืมว่าผมมองว่าสงครามที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งบนสมรภูมิ แล้วมันก็มีทั้ง information warfare ก็เป็นสงครามชิงความได้เปรียบในเรื่องของการใครปล่อยข้อมูลข่าวสารออกไปก่อน ใครจะ bluff ใครแล้วสื่ออยู่ฝั่งใครใช่ไหมครับ narrative ไม่เหมือนกันเลยนะครับ หรือว่าวิธีการเล่าเรื่องการนำเสนอการเขียน headlines การเล่าเนื้อข่าว ฮะ ต้องดูเลยว่ามาจากค่ายไหน เพราะแต่ละค่ายมันก็จะมี agenda ของตัวเอง ใช่ ไหมฮะในการท ใช่ ำถ้าพูดถึงข่าวสารแล้วนะครับที่เคยวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนนะแต่พูดถึงข่าวสารคุณผู้ชมครับ เป็นสงครามข่าวสาร ขณะที่สหรัฐอเมริกาใช้โซเชียลมีเดียแบบตัดต่อแบบแพรวๆแบบซีนิมาติกเลยนะฮะเป็นคลิปตัดเร็วออกมาแบบดูแล้วเหมือนเป็นหนังฮอลลีวูดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวที่มาของผมมีเตรียมบางช่วงบางตอน รู้สึก ของ มีดาราคนหนึงออกมาประท้วงนี่มันเหมือนกับใช้คลิปในหนังเลยมั้ง ใช่เบนสติลเลอร์ออกมาประท้วงว่าให้คุณเอาคลิปของจากหนังของผมไปใช้ได้ยังไง ใช่ เรามีบางช่วงบางตอนของคลิปนั้นไหม ครั ฮะ บ ที่มีการปล่อยออกมาเป็นชุดๆนะฮะเอามาดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งคลิปครับเชิญครับ We're playing for keeps. Our warfighters have maximum authorities granted personally by the President and yours truly. Our rules of engagement are bold, precise, and designed to unleash American power, not shackle it. We are punching them while they're down, which is exactly how it should be. นี่คือการสื่อสารออกมาจากทางด้านของฝั่งอเมริกาเขาถนัดอยู่แล้วในการทำคลิปอะไรแบบนี้ใช่ไหม ไม่รู้เขาใช้ I.O. ใคร ใช้ I.O. ของประเทศไทยป่ะเนี่ย ไม่ใช่มั้ง ใช้ชั้น 14 อะไรของ ไม่รู้ ของไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะสเปกเตอร์ใช่ไหม แต่อันนี้คือเขาออกมานะฮะแล้วก็มีการวิเคราะห์ว่าการสื่อสารของทางด้านของอิหร่านเอง ไม่ได้แพร่ๆเท่าหรือว่าช้ากว่าสหรัฐอเมริกา ตรงนี้มันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรบนสงครามข่าวสารที่คุณวารินได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้คือหนึ่งในประเด็นที่จะพูดคุยกันนะครับคุณผู้ชมครับส่วนเอฟสตีนไฟล์จริงๆอยากให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์ในประเด็นนี้เหมือนกันเพราะเอฟสตีนไฟล์หรือว่าไฟล์ลับของเอฟสตีนเนี่ย ครับ ตรงนี้แหละครับที่หลายคน น้อง บก ต้อง ว่า อธิบายก่อน อ่า ว่า Epstein file คือผมเคยพูดในรายการนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อ๋อเหรอ ใช่ไหมครับแต่เราจะมาขยายเพิ่มเติมว่าเอฟสตีนไฟล์มันมีความสำคัญอย่างไรทำไมมีทฤษฎีสมคบคิดบอกว่าทรัมป์ต้องการ แต่รู้ใช่ไหม ได้เกรด วันที่ Epstein file ปล่อยออกมาเนี่ย ฮะ มีคนโทรมาหาพี่เพียบเลย โชคดีว่าชื่อคุณทอมไม่อยู่ นั่นไง แต่ว่าเอฟสตีนไฟล์เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร แล้วทำไมมันถึงขนาดว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจจะใช้มาเป็นการเบี่ยงเบนหรือเปล่าในการโจมตีอิหร่านเดี๋ยวพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ลับมากันต่อครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับคุณบาริน สัจเจเดลและคุณทอม เครือโสพลนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปแตะเรื่องของ Epstein File นะฮะคุณผู้ชมครับมีประเด็นเรื่องของคลังน้ำมันที่ถูกถล่มนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมานะครับตามเวลาท้องถิ่นของประเทศอิหร่านเนี่ยอิสราเอลและสหรัฐได้มีการยกระดับการโจมตีเข้าสู่เฟสที่ 2 โดยพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและเศรษฐกิจแทนที่จะเป็นฐานทัพทหารเพียงอย่างเดียวแล้วนะครับด้วยการโจมตีคลังเก็บน้ำมันหลายแห่งในกรุงเตหะรานส่งผลให้เกิดระเบิดรุนแรงนะครับและมีไฟไหม้ลุกลามไปตามท่อส่งก๊าซทั่วเมืองเลยนะครับนี่ฮะเป็นบางช่วงบางตอนที่มีการเผยแพร่กันมาทำให้เกิดปรากฏการณ์ฝนสีดำซึ่งในวันรุ่งขึ้นเนี่ยทั่วกรุงเตหะรานนะมีฝนสีดำครับและมีความเสี่ยงที่จะเป็นฝนกรดโดยชาวบ้านของเมืองเตหะรานได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยควันสีดำหนาทึบจนดูเหมือนเวลากลางคืนแม้จะเป็นกลางวันก็ตามแรงระเบิดมหาศาลทำให้กระจกบ้านเรือนในรัศมีใกล้เคียงเนี่ยแตกละเอียดผู้คนต้องวิ่งหนีตายออกมานะครับคุณผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยวดูนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นช่วงกลางวันนะแต่แบบนี้เลยมืดแบบนี้เลยพี่วีพี่ทอมแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับเปิดนี่ท้องฟ้าเหนือกรุงเตหะรานยังคงปกคลุมด้วยควันดำหนาทึบนะที่ทำให้แสงอาทิตย์ถูกบดบังจนบรรยากาศในเมืองดูมืดครึ้มราวกับยามค่ำคืนขณะที่ประชาชนจำนวนมากรายงานว่ากลิ่นควันมีสารเคมีลอยปกคลุมทั่วพื้นที่หลายคนก็มีอาการระคายเคืองนะฮะทางเดินหายใจไม่สะดวกหน่วยงานด้านสาธารณสุขของอิหร่านก็ได้ประกาศเตือนประชาชนว่าฝนที่ตกลงมาอาจจะปนเปื้อนสารเคมีและกรดนะครับจากกลุ่มควันพิษที่ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศโดยอาจจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังและปอดนะครับไฟจากคลังน้ำมันบางแห่งได้ลุกลามไปตามท่อระบายน้ำของเมืองด้วยนะฮะคุณผู้ชมหลังน้ำมันจำนวนหนึ่งไหลลงสู่ระบบระบายน้ำทำให้เกิดเปลวเพลิงและควันพิษในหลายจุดของเมืองหลวงด้วยเหตุนี้ทางการอิหร่านต้องออกมาประกาศขอให้ประชาชนปิดเครื่องปรับอากาศและอาศัยอยู่แต่ในอาคารเท่านั้นนะครับเหตุการณ์นี้มันทำให้เห็นว่าสงครามเนี่ยมันขยายวงจากการปะทะทางทหารนะฮะคุณทอมคุณวารินจากทางทหารไปสู่การทำลายความสามารถในการดำรงชีวิตของประชาชนอย่างรุนแรงแล้วแบบนี้อิหร่านเข้าตาจนแล้วหรือยังการปะทะครั้งนี้จะไปไหนกันต่อไปถึงไหนต่อฮะคุณทอมวิเคราะห์ก่อนเลยฮะมุมของคุณทอมแล้วเดี๋ยวมาฟังคุณวารินฮะก็มันคือซิติเซนแล้วสำหรับฝนดำอันเนี้ยนะครับเขาต้องไปทิ้งระเบิดที่สถานที่กลั่นน้ำมันนะถึงจะมีฝนดำใช่กทมเราไม่ต้องมีอะไรเลยนะ PM 2.5 เราก็ ฮะ ไม่ต้องทิ้งระเบิดเลยนะครับในจริงแล้วเรื่องนี้อย่างที่พี่บอกอะว่าไอ้เรื่องนี้ต้องให้ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นผลงานของประเทศอิสราเอลนะเป็นผลงานของประเทศอิสราเอลที่เข้าไปทิ้งระเบิดกับไอ้โรงกลั่นน้ำมันอันนี้อเมริกาเองเนี่ยยังบอกอิสราเอลเลยว่าไม่เห็นด้วยผิดไม่ควรจะทำประนามใช่โดยที่จริงๆแล้วคนไทยต้องเข้าใจอย่างว่าสงครามนี้มันมีผู้สู้อยู่3 รายคือมีอิหร่านที่เป็นผู้รับมีอิสราเอลที่เป็นผู้บุกและอเมริกาเป็นผู้บุกสมมติเวลาเขารบสงครามนี้เนี่ยเขาจะคุยกันหน่อยนะ2 คนเนี้ยแต่ตอนนี้ไอ้ agenda ใช่ไหมมันคนละเรื่องกันอิสราเอลเนี่ยเขาเต็มที่เลยคือเขาคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเขาเพราะเขาได้ทำลายศัตรูของเขาโดยที่มีพี่ใหญ่แบ็คเต็มที่เลยนะจริงๆแล้วอิสราเอลเนี่ยอยากทำสิ่งนี้มาตั้งแต่อย่างที่บอกนะ30-40 ปีแล้วอะแต่ไม่เคยได้โอกาสแต่คราวนี้เขาก็เลยบอกว่าเอาเหอะฉันจะเต็มที่เลยโดยมีสหรัฐเป็นแบ็คเพราะมีสหรัฐเป็นเพื่อนเป็นพวกไม่ใช่สหรัฐนะแต่การที่มีโดนัลด์ทรัมป์โอเคเป็นแบ็คเต็มที่เลยโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีงั้นอิสราเอลเนี่ยเขาก็เลยอาจจะผิดกติกาจากที่อเมริกาอาจจะยินยอมไปหน่อยก็คือฉันเล่นแหลกเลยฉันจะฆ่าคนนู้นจะฆ่าคนนี้เพราะเขามองว่าถ้าเขาไม่เล่นข่าวเนี้ยประธานาธิบดีคนหน้าของอเมริกาเนี่ยอาจจะไม่สนับสนุนอย่างนี้ต่อไปแล้วนะเพราะเขาเข้าใจไซโคของทรัมป์ดีพี่เชื่อว่าเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยคงกล่อมทรัมป์มาตลอดยูต้องทำสิ่งนี้ประวัติศาสตร์ทรัมป์ยูมีชื่อเต็มตึกเลยนะในอเมริกามาอันนี้ยูได้ชื่อในหนังสือประวัติศาสตร์เลยนะว่ายูเป็นคนที่ล้างแค้นอิหร่านกับอเมริกาได้หลังจากลบกันมา40 กว่าปีแล้วนะพี่เชื่อว่าโหเนทันยาฮูนี่คงทำเหอะโดยที่อเมริกานี่อาจจะหลงไปหน่อยไม่ใช่ทรัมป์อาจจะหลงไปหน่อยก็นึกว่าเพราะพลังของอเมริกา
เพราะเพิ่งไปสำเร็จที่เวเนซุเอลามา ครับ อันนี้จะสั้น แต่ทุกคนต้องจำไว้อย่างนะครับทรัมป์เนี่ยเป็นนักธุรกิจ วันแรกที่เขาถล่มปุ๊บเนี่ยเขาหาทางออกให้ตัวเองแล้วนะ ถ้ามันจะยืดเยื้อเขาพูดว่าอะไรเขาบอกว่าหน้าที่ของเราคือเปลี่ยนระบบการเมืองให้ได้ regime change ใช่เขาทำอะไรวันแรกเลยฆ่าผู้นำเลยงั้นวันนี้ทรัมป์อยากถอยนะเขาพูดได้เต็มปากเลย ฉันสำเร็จแล้วนะ ฉันได้ฆ่าผู้นำบวกกับอีก 70 ชีวิตนะ อันเนี้ยผู้นำของอิหร่านเนี่ยหายไป 70 ชีวิตแล้วนะ งั้นถ้าทรัมป์อยากถอยตอนเนี้ยถอยได้แล้ว เพราะเขาวางการถอยในวันแรกอะหรือสองทรัมป์พูดได้เต็มปากเลยว่า เห็นไหมวันเนี้ยไอ้ปรมาณูที่เขาจะสร้างขึ้นมาเนี่ยฉันก็จัดการแล้ว อันที่สามเห็นไหมจรวดเขาเรือรบของเขาฉันจัดการหมดแล้ว วันเนี้ยรออย่างเดียว ว่าทรัมป์จะถอยเมื่อไหร่ แต่เขาไม่เรียกว่าถอยนะเขาจะถอยด้วยการที่บอกว่าเขาชนะ เพราะทรัมป์เป็นคนที่ไม่เคยแพ้อะไรเลย ในสายตาเขากับในความคิดของเขาคราวนี้ทำไมพี่ถึงบอกว่ามันจะจบเร็ว เพราะหนึ่งวันนี้ราคาน้ำมันเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเกิน$100ต่อ barrel แล้วนะครับสองพี่เชื่อว่าพรุ่งนี้ตลาดหลักทรัพย์อเมริกาเปิดขึ้นมาเนี่ยน่าจะดิ่งมาคือมา วันนี้ประเทศไทยเองก็ดิ่งไป40 กว่าจุด ประเทศโลกก็ดิ่งเยอะมาก แล้วตอนนี้สิ่งที่อิหร่านทำเนี่ยที่ทำให้ทรัมป์กำลังปวดหัวที่สุดคืออะไร คืออิหร่านเขาเล่นกลยุทธ์อันธพาลไงฉันยิงจรวดมันเข้าทุกประเทศเลยนะแล้วพี่ก็เคยพูดไว้แล้วว่าเขามีไพ่อันหนึ่งที่เขายังไม่ได้ทำแต่พอพี่พูดปุ๊บไปออกรายการปุ๊บอีก2 วันทำเลย ก็คือยิงจรวดเข้าไปในโรงกลั่นน้ำให้ประเทศพวกนี้ดื่มคือต้องเข้าใจนะประเทศพวกนี้ไม่มีน้ำดื่มนะเขาต้องมีไอ้โรงพวกนี้ไปกลั่นน้ำทะเลมาเป็นเขาก็ยิงแล้ว วันเนี้ยซาอุคาตาร์ UAE ก็ต้องส่งซิกให้ทรัมป์แล้วอ่ะเฮ้ยเอายังยูก็ชนะแล้วนี่ พอเหอะอย่างนี้ พอเหอะ ถอยได้ แล้วยูก็ชนะแล้ว เพราะตั้งแต่วันแรกพอพี่ฟังข่าวนะที่ทรัมป์บอกเลยว่า ฉันอย่างเงี้ยเขา always หาทางออกให้ตัวเองงั้นวันนี้ในสายตาของคนอเมริกาเนี่ยทรัมป์ชนะแล้ว เพราะฉะนั้นคุณทอมเชื่อว่าอันนี้แหละอีกไม่นานเขาก็จะประกาศว่าชัย มัน ชนะ นาน แล้ว ไม่ ก็ ได้ เพราะว่ามันมีอีกโจทย์เดียวเลยไงถ้าทรัมป์อยากให้ยืดยาวเนี่ยก็ต้องส่งทหารอเมริกาเข้าอิหร่านอันนี้คนอเมริกันรับไม่ได้เลย ถ้าส่งกองทัพเข้าไปเนี่ยมันรับไม่ได้เลย แล้วในประวัติศาสตร์ของการรบนะครับเครื่องบินคุณจะดีแค่ไหนจรวดคุณจะดีแค่ไหนนะมันไม่เคยมีใครชนะ เพราะว่าการทิ้งระเบิดจากอากาศอย่างเดียวไงดูเวียดนามเป็นต้น ตอนแรกก็ทิ้งระเบิดกันสุดท้ายแล้วต้องส่งคนเข้าไปมาอิรักสุดท้ายแล้วก็ต้องส่งคนเข้าไป อันเนี้ยเป็นสิ่งเดียวที่เป็นเส้นขีดเลย ที่ชาวอเมริการับไม่ได้จริง คุณวารินมองไงครับติดตามข่าวสารในประเด็นนี้เลยคลังน้ำมันข้อที่1เนาะ ครับ ข้อที่2เรื่องของชัยชนะที่คุณทอมมองว่าเอ้ยเขาชนะแล้วถือว่าชนะแล้วเพราะว่าบรรลุเป้าหมายแล้วและจริง ๆ การสู้รบครั้งนี้มันคือระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านมากกว่าที่จะเป็นสหรัฐอเมริกากับอิหร่าน ครับก็ต้องกลับไปที่ Epstein Files นั่นไง ของ โอเค คุณทีมนั่นแหละ อ่า คือ narrative หรือว่าวิธีการนำเสนอข่าวที่ผมตามดูเนี่ยมันก็มีทิศทางหนึ่งที่ก็บอกว่าเหมือนกับทรัมป์เองเนี่ยถูกจับเป็นตัวประกันด้วยแฟ้มข้อมูลเหล่านี้นั่นแหละ ที่เลยต้องทำตามคำสั่งหรือคำบัญชาการของเบนจามินเนทันยาฮูที่พี่ทอมใช้คำว่าโดนเบนจามินเนทันยาฮูกล่อม ซึ่งก็มีบางสื่อของตะวันตกเองเขาก็ทำไทม์ไลน์ให้ดูเลยว่าตั้งแต่อิหร่านเริ่มประท้วงความไม่พอใจเรื่องค่าครองชีพเมื่อเดือนธันวาคมเนี่ยทางเนทันยาฮูก็บินไปเจอกับทรัมป์ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมแล้วนะครับแล้วก็พอทรัมป์ส่งสัญญาณว่าอยากจะลองใช้วิถีทางการทูตดู เพราะว่าอิหร่านก็เพลามือลงแล้วกับเรื่องของการปราบปรามผู้ประท้วงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วก็มันเป็นการเจรจาเพื่อเป็นภาพลวงตาครับในขณะที่เนทันยาฮูก็จี้มาตลอดนะครับจนเลยทำให้มีกระแสความไม่พอใจในอเมริกาที่บอกว่าตกลงมันคือมาก้าหรือมันคือมีก้าตกลงมันคือ make Israel great again หรือมันคือ make America great again เพราะว่าคนอเมริกาฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับทรัมป์เนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าอิหร่านเนี่ยเป็นภัยคุกคามที่อยู่ตรงหน้าหรือเป็น imminent threat เนี่ยยังไงใช่ไหมครับมันเป็นคู่อริของเขาคือมันเป็นคู่อริระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านซะมากกว่านะครับนี่คือทรัมป์เนี่ยเดินตามเกมของเบนจามินเนทันยาฮูซึ่งก็จริงอย่างที่คุณทอมวิเคราะห์ที่ว่าเบนจามินเขาก็เคยพูดว่าไม่เคยมีผู้นำอเมริกาคนไหนที่
ดีต่อเขาหรือว่าดีต่ออิสราเอลเท่ากับทรัมป์มาก่อนตอนที่เขาไปที่คองเกรสที่สภาแล้วเราก็ต้องดูถึงความสัมพันธ์ว่าเขาก็เป็น Family Friend กันด้วยอะครับเขาเป็นลูกเขยของทรัมป์ยาเรดคูชเนอร์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นชาวยิวถูกไหมครับ แล้วการตั้งบุคคลในครอบครัวมาคุยเรื่องนี้เนี่ยก็ผมเองก็เหมือนคุณทอมผมก็ใช้คำว่าโดนัลด์ทรัมป์กับเบนจามินเนทันยาฮูมากกว่าใช้คำว่าสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเพราะมันเป็น personal มันเป็นเรื่องส่วนตัว มากกว่า ซะมากกว่านะครับคือคนก็บอกว่าทรัมป์พยายามจัดการเรื่องนี้เพราะว่ามันก็มีเสียงหลุดมาซึ่งไม่รู้เสียงทรัมป์หรือเสียงเพราะว่ามีคนเรียนเสียงทรัมป์ได้เหมือนมากเยอะแยะนะฮะเราก็ไม่แน่ใจว่าเสียงที่ตะโกนออกมาว่าถ้าไม่จัดการกับ Epstein Files เนี่ยถ้าเกิดผมต้องล่มจมไปพวกคุณก็จะล่มจมไปพร้อมกับผม if I go down you all go down with me อะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงนี้หลุดออกมาซึ่งเป็นเสียงของทรัมป์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่มันก็หลายคนก็เชื่อไปแล้วว่าที่ทรัมป์ทำสงครามในครั้งนี้เนี่ยคือต้องการจะเบี่ยงประเด็นเรื่องของ Epstein Files แล้วพอกลับไปที่อิหร่านกับเพื่อนชาวอิหร่านที่ผมพูดคุยกันเนี่ยสื่ออิหร่านเองซึ่งสื่อบ้านเราเวลานำเสนอข่าวต่างประเทศเนี่ยอิงจากสื่อตะวันตกเป็นหลักมากกว่าสื่อทางเลือกใช่ไหมครับ ที่อิหร่านเองเขาพูดถึงลัทธินี้กันเยอะมากอะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นในค่ายของเอฟสตีนที่เป็นแบบการบูชาซาตานนะฮะที่แบบว่าบริโภคหรือว่ากินทารกอะ กินทารกกินคนอะ ใช่ใช่เพื่อเพิ่มพลังของซาตานตรงนี้ซึ่งตรงนี้มันก็ค่อยๆออกมาละจากเอฟสตีนไฟล์ซึ่งจะมีทรัมป์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเนี่ยคือด้วยความที่จำนวนมันเยอะนะฮะ มันเป็นล้านๆ แล้วมันจะมาถึงทรัมป์ได้หรือเปล่า แล้วการเลือกตั้งกลางเทอมปีนี้ก็กำลังจะมาอยู่นะครับแต่ว่าถ้าสงครามจะจบทรัมป์จะถอยออกก็คงจะมีเหตุผลเดียวก็เพราะว่าเวลาคนอเมริกาเขาเข้าไปเลือกตั้งซึ่งปีนี้มีเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยเขาเลือกตั้งด้วยเหตุผลเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจไงฮะแล้วทรัมป์ก็ออกมาพูดว่าราคาน้ำมันที่มันขึ้นมาช่วงนี้มันก็คุ้มกว่านะมันเป็นแค่แบบสิ่งที่ยังจะต้องยอมเสียสละเพื่อแลกกับเป้าหมายที่ใหญ่กว่าคือการกำจัดศักยภาพทางนิวเคลียร์ของอิหร่านได้แต่นั่นก็เป็นแค่คำพูดไงฮะมันมีอะไรมาพิสูจน์ไหมว่ากำจัดได้หมดนะฮะเพราะว่าการนำเสนอข่าวเองเนี่ยอย่างภาพที่คุณทีนำมาเปิดเนี่ยมันก็เป็นภาพจากสื่อตะวันตกที่เห็นถึงความย่อยยับของสิ่งที่เกิดขึ้นในเตหะรานหรือว่าอิหร่านนะครับแต่ว่าทางฝั่งเทลอาวีฟเองซึ่งอิหร่านก็มีการตอบโต้ไปเนี่ยเราจะไม่เห็นภาพความเสียหายหรือว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตจากฝั่งนั้นในเนื้อหาของสื่อตะวันตกเลยปิดหรือเปล่าเราก็ตั้งคำถามได้หรือทหารสหรัฐที่บอกว่าเสียชีวิตเพียง6 นายแค่นั้นจริงหรือ7 นายแล้วล่าสุดมีอีกคนอีกนายค่อยๆออกมาประกาศแล้วทำไมต้องหยุดให้บริการโรงพยาบาลของสหรัฐที่เปิดให้บริการทั่วไปด้วยชั่วคราวมีโรงพยาบาลของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลางโรงพยาบาลทหารของสหรัฐต้องหยุดให้บริการชั่วคราวก็ตั้งคำถามได้อีกล้นมือเหรอกับจำนวนทหารที่แต่เขาปิดไงฮะข้อมูลตรงเพราะว่าถ้าเกิดเปิดขึ้นมามันจะยิ่งไปตอกย้ำแผลของทรัมป์ที่คนอเมริกาถามอยู่หรือรับไม่ได้อยู่ถ้าเกิดต้องส่งทหารไปที่สมรภูมิแล้วก็เห็นด้วยกับคุณทอมครับที่ว่าถ้าเกิดส่งทหารไปที่สมรภูมิเนี่ยคือยาวแน่นอนถ้าอย่างนั้นนะแล้วมันก็จะคือสิ่งที่ทรัมป์จะต้องตอบอเมริกาให้ได้แล้วจากการติดตามข่าวสารคุณบาเรนคิดว่าทรัมป์กำลังหาทางลงอยู่ไหมอย่างที่คุณทอมวิเคราะห์ว่ามันไม่น่าจะยาวเป็นอย่างนั้นไหมติดตามข่าวสารลงไปไหนฮะก็คือผมชนะแล้วผมไม่เอาแล้วจบละเขาก็เปลี่ยนประเด็นไปเรื่อยอะฮะคือตอนนี้ก็พูดถึงคิวบาแล้วอะเดี๋ยวเราต้องพูดถึงคิวบาแน่นอนว่าเนี่ยประเทศต่อไปเนี่ยคือคิวบาละคือทรัมป์เนี่ยต้องเข้าใจอย่างเทนยังไงฮะเขาคือผู้ชายไทยเลยยังไงเวลาเมียบอกว่าเฮ้ยคุณมีกิ๊กหรือเปล่าไม่มีคุณไปเที่ยวตอนกลางคืนป่ะไม่ไทยคุณไปมีเด็กหรือเปล่าไม่มีคือเขาเปลี่ยนได้ตลอดและเขาดีนายได้ทุกอย่างอะตลอดเวลางั้นถึงเวลาแล้วเนี่ยก็อยู่กับวันที่ทรัมป์เขาจะคิดว่าพอแล้วล่ะใช่ไหมฉันมองแล้วเสียหายมากกว่าเดินต่อหรือแม้แต่ดูความที่แบบออกมาปฏิเสธหรือไปโยนโทษใส่ว่าอิหร่านโจมตีโรงเรียนที่มีนาฟเองซึ่งพอสื่อตะวันตกของประเทศเขาเองนำมาวิเคราะห์ในเชิงตรวจสอบหรือว่า investigative เนี่ยเราก็เห็นว่าใช่พื้นที่โรงเรียนนั้นเนี่ยมันเคยเป็นพื้นที่ที่อยู่ใน IRGC มาก่อนแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันถูกแบ่งเจียดออกไปตั้งเป็นโรงเรียนก็อาจจะผิดพลาดในการถล่มก็ได้แล้วล่าสุดผมก็ได้เห็นข้อมูลในโซเชียลมีเดียที่ยังต้องการยืนยันอยู่นะครับว่ามันเป็นไม่ใช่อิสราเอลแต่เป็น Tomahawk Missile ของทางสหรัฐหรือเปล่าที่ต้องรอพิสูจน์นะครับต้องรอการยืนยันเพราะว่า
นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความยากในการตามข่าวเหล่านี้นะครับ เพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมาเรื่อยๆ แล้วจริงเท็จเราก็ไม่รู้เป็น AI หรือเปล่าเลยก็ไม่รู้ พี่ขอตรงนี้ได้ไหม เชิญฮะนิดนึง เดี๋ยวพี่จะไม่ได้เข้าข้างทรัมป์นะ แต่อาจจะพยายามอธิบายให้คนไทยฟังว่าทำไมทรัมป์ถึงทำสิ่งนี้ จริงๆแล้วสิ่งดีออกมาจากเรื่องนี้ในสายตาของทรัมป์นะหรืออเมริกาเนี่ยมันมีเยอะไงหนึ่งชัดเจนหรือยังว่าประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้คือใคร อ่ะ อเมริกาจบ อ่า ไม่มีประเทศไหนเนี่ยเทียบเท่ากับอเมริกาได้เลย อันนั้นคือสิ่งที่เขา นะ คิดว่าเขา ที่ ได้ คนชอบบอกว่าเดี๋ยวสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดหรือเปล่าเนี่ยจากการกระทำคราวเนี้ชัดเจนมากแล้วนะว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 ไม่มีทางเกิดเลย เพราะอะไรเพราะอิหร่านเนี่ยเป็นเพื่อนกับจีนกับรัสเซียนะจีนกับรัสเซียยังไม่กล้าเลย ที่จะเข้ามาป้องกันเพื่อนของตัวเอง เพราะอะไรเพราะอาวุธอเมริกาเนี่ยมันดีจริง อย่าลืมนะไอ้รักษาความปลอดภัยให้อิหร่านเนี่ยจากอากาศเนี่ยมาจากเรดาร์ที่เมืองจีนกับรัสเซียไปสร้างให้หมดเลยนะ ก็แปลว่าชัดเจนมากว่าโอ้โหอเมริกาแม่งถล่มทลายได้เต็มที่ งั้นวันเนี้ยทรัมป์เองเนี่ยในสายตาเขาคือว่าเขาเป็นประธานาธิบดี ในช่วงที่อเมริกาเนี่ยมีพลังมากที่สุด คือเขาคิดว่าเขายิ่งใหญ่ที่สุดหรือว่างั้ ถู น ก เถ ต้อง อะ งั้นทรัมป์ในการเป็นนักธุรกิจเนี่ยนักธุรกิจเนี่ยเขาไม่มีวินวินนะเขามีแต่วินลูสในสายตาทรัมป์ใช่ไหมเขาเป็นนักธุรกิจอย่างนั้นนะวินวินเขาไม่เอานะเขาเอา อัน วิ นี้ น มุม ลู ของ ส นักธุรกิจเหมือนกัน แต่มันก็ทำให้จบ นะไม่ได้พอวินลูสปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าก็ฉันมีได้เปรียบทุกอย่างอะและการที่ไปทำอิหร่านเขาเนี่ยคนที่โดนกระทบคือใคร คือจีนเรื่องน้ำมัน คือรัสเซียเรื่องน้ำมันเรื่องรบกับยูเครนนะอินเดียคือประเทศพวกนี้ตอนนี้รู้หรือยังว่าใคร number one งั้นทรัมป์เนี่ยต้องอย่าเข้าใจผิด เวลาเราไปนิวยอร์กหรือเรา ครับ ไปเวกัสนะจะเห็นป้าย ครับ ทรัมป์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  ครับ คราวเนี้ยในสมุดประวัติศาสตร์เนี่ย ครับ แล้วเดี๋ยวทรัมป์เขาจะเขียนเองด้วยนะ เขาจะบอกว่าเห็นไหมฉันเป็นประธานาธิบดีที่ทำให้อิหร่านที่เป็นอันตพานของโลกนะไอ้ที่มันระเบิดนู่นระเบิดเนี่ยมาจากอิหร่านทั้งนั้น สุดท้ายแล้วฉันเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเรียกว่า the new American era อะไรอ่ะคือฉันจัดการทุกอย่าง เขาคิด แล้ว อย่างนั้นเขามองอย่างนั้น เขาเลยจัดการข่าวอย่างนั้นพี่พูดให้ฟังนะเรื่อง FC เรื่องเนี้ยไม่ได้เป็นเรื่องโจทย์ใหญ่ของทรัมป์เลย เอาอย่างนี้ไหนๆพูดถึงเรื่อง Epstein แล้วคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราช่วงหน้ากลับมาขยายกันต่อแน่นอนนะฮะเรื่องของ Epstein File นะผมอยากลงลึกนิดนึงนะครับว่า Epstein File เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันมีอะไรถึงขนาดที่ทรัมป์จะต้องเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่านะฮะข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับประธานาธิบดีของอิหร่านออกมาขอโทษนะฮะไม่ได้บอกแสดงความเสียใจแต่ออกมาขอโทษเพื่อนบ้านในหลาย ๆ ประเทศที่ทางด้านของอิหร่านเนี่ยไปถล่ม การขอโทษครั้งนี้มีนัยยะอย่างไร คือเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจนะคุณผู้ชมครับ เพราะการที่ประธานาธิบดีจะออกมาขอโทษว่าเอ้ยเราพลาดไปแล้วเราไม่ควรแล้วที่จะไปทำเพื่อนบ้านของเรา เพราะว่าเขาถูกบีบเรื่องของเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่า ถูกบีบซะจนไม่มีทางแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชม พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับไปตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิสเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับคุณทอมและคุณบารินนะฮะต่อกันเลยคุณบารินเมื่อสักครู่เหมือนจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของอันตพาลอิหร่านเป็นอันตพาลเลยใช่ไหมหรือยังไงฮะที่จะเสริมคุณทอมนิดนึง วันนั้นคือ narrative ของตะวันตกไง โอเค ในมุมกลับเนี่ยเราก็สามารถมองได้ว่าทรัมป์กับเนทันยาฮูเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้ายได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ทำตามกฎกติกาของสหประชาชาติ ในยุโรปก็จะเห็นอย่างสเปนเนี่ยกล้าออกมาชน ครับ ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ทรัมป์ทำหรือว่าคนที่ไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆ ก็กำลังเจอกับการเมืองในประเทศตัวเองของฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับทรัมป์เนี่ยก็ตั้งคำถามอยู่ว่าตกลงแล้วจุดยืนของประเทศคุณเนี่ยคืออะไร แต่ผมมองว่าเหล่านี้มันคือ narrative นะฮะคือโตมากับหนังฮอลลีวูดแล้วก็จะโดนฉายภาพว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือ evil คือคนร้ายตลอดเวลาในขณะเดียวกันพอคุณคุยกับคนไทยหลายๆคนที่ไปเที่ยวอิหร่าน กลับมาเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องแฟร์นิดหนึ่งคือว่าคุณจะเลือกใช้คำตามสื่อตะวันตก หรือว่าจะเป็นคำที่คุณใช้กับประเทศเหล่านั้นเอง เราไม่ค่อยได้รับข่าวสารจากฝั่งสื่อของฝั่งตะวันออกกลางสักเท่าไหร่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ใช่ไหม ครับ เพราะอะไรฮะที่คุณ มันก็คงเป็น บรรยากาศข่าวต่างประเทศมาตั้งนาน culture เป็นวัฒนธรรมของเขาด้วยมั้งครับ คือเรื่องของการคือ
มันเป็นระบบของเขาอะฮะวิธีการผมก็เคยบอกไปทางสถานทูตอิหร่านแล้วนะครับเขาก็รับฟังแล้วก็เอาไปปรับปรุงเหมือนกับว่าเขามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับสายบัญชาการของเขาอะนะครับในการที่จะนำเสนอข้อมูลอะไรออกไป แล้วอิหร่านเองก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบของเขาที่ก็ต้องอพยพมาอยู่นอกประเทศแล้วในประเทศไทยก็มีคนเหล่านี้เยอะที่ไม่ได้เห็นด้วยกับ IRGC หรือไม่ได้เห็นด้วยกับการปฏิวัติอิสลามที่เกิดขึ้นในปีคศ 1979 ครับ แล้วก็พอมีเหตุการณ์ประท้วงเกิดขึ้นมีการสังหารผู้ประท้วงเกิดขึ้น ก็ถามเรากลับมาว่าสื่อไทยมีการนำเสนอข่าวเหล่านี้ไหมเราก็ต้องไปหาข่าวจากแหล่งอื่น ๆ ที่ก็คงไม่ได้จากสถานทูตอิหร่าน เพราะว่าเขาก็ต้องต้องรอ ทำงานเขาก็ต้องทำงานให้กับรัฐบาลของเขาถูกไหมครับ คุณจะไปเอาข่าว ก็ต้องหาจากแหล่งอื่นด้วยมันคือความยากนิดหนึ่ง พูดถึง แต่ว่าแล้วเขาก็ไม่ใช่เป็นแบบทรัมป์ไงที่แบบว่าพ่นตลอดเวลาผ่านทาง Truth Social อะไรอย่างเงี้ย ถูก ครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมพูดถึงสงครามข่าวสารนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปนะฮะเป็นคลิปที่ทางสหรัฐเป็นคนทำออกมานะพี่ทอมครับพี่บีครับ ปล่อยออกมานะฮะสั้นๆนะผ่านโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มแบบเรียลไทม์มีการเลือกใช้ภาพที่ดูทันสมัยนะและสอดคล้องกับพฤติกรรมการเสพสื่อของคนยุคใหม่ทั่วโลกด้วย ตรงนี้หรือเปล่าเป็นจุดที่เขาสามารถสร้างนะครับเรื่องของการสื่อสารออกมาได้รวดเร็วกว่าอิหร่านเปิดเลยครับ Wake up, Daddy's home. Welcome home, son. Strength and honor. Strength and honor. What will you do without freedom? Mavericks inbound. You can't conceive of what I'm capable of. Finishing this fight. Yeah, I'm thinking on that. I'm here to fight for truth and justice in the American way. I am the danger. Time to find out. Maximum effort. Here it comes. Now end this. Flawless victory. Mamita, yo sé que tú no te me vas a quitar. Lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Con los weekendes ella sale a vacilar. Mi gata no puede janguear porque ella le gusta la gasolina. เดี๋ยวก่อนนะ คลิปนี้มันมาจากไวท์เฮาส์นะฮะ พี่ทอมนี่คือสไตล์ของอเมริกัน แล้วมันสื่อสารง่ายเข้าใจง่ายแล้วแบบดรามาติกมาก ผมนึกว่าดูหนังฮอลลีวูดอะ ทรัมป์ก็เป็นคนโชว์แมนอยู่แล้ว โชว์แมนชิพเป็นอย่างเงี้ย เขาอยู่ใน อันนี้ วงการทีวีเขามี The Apprentice ของเขาคือเขาเป็นโชว์แมนฮะ อันนี้ไม่รู้จะติอะไรเขาก็เป็นหน้าที่ของเขาที่ แล้วมัน จะ ก็เวิร์กทำให้เขาช work นะการ ข เลื ง อก ข ตั้งทั้งสองครั้ง เพราะเขาใช้โซเชียลมีเดียกระหน่ำแล้วใช้เป็นแล้วอัลกอริทึมมันก็ไปล้างสมองแฟนเบสของเขาที่ไม่สามารถมองข้อมูลชุดอื่นได้เลย บางเรื่องเขาก็มาถูกทางเขาก็วิเคราะห์ถูกเกี่ยวกับเศรษฐกิจของอเมริกาถูกไหมครับ ซึ่งคุณกัมมาลาแฮร์ริสตอนนั้นก็ไม่สามารถที่จะตอบโต้เขาได้เลย ก็เพลียงพล้ำคือแต่ทรัมป์เขาแล้วยังได้อีลอนมัสก์มาผนึกกำลังอีกตอนนั้น คนเนี่ย ครับ ชอบบอกว่าทรัมป์โง่ทรัมป์อย่างงู้นทรัมป์อย่างนี้ ไม่เลย เขามีโจทย์ที่ชัดเจน พี่เนี่ยคนไทยก็รู้กันแล้ว พี่เนี่ยเคยทำงานให้องค์กรเขามา 2 ปีเลยนะ วันที่พี่อำลาตำแหน่งพี่เนี่ยจากองค์กรทรัมป์เนี่ยพี่ก็ไปเยี่ยมเขาที่ออฟฟิศเขาที่นิวยอร์กใช่ไหมไอ้เราก็บอกว่าเขาบอกทอม I have a bonus for you โอ้โหแม่ง โบนัสอะไร พี่ไปทำอะไรให้เขาถึงได้โบนัส พี่เป็นคนที่ทำงานเก่งยังไม่รู้อยู่ ทำอะไรพี่ทอม ตอนประกวด สุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนนั้นใช่ไหม ไม่ใช่ตอนนั้น ก็เป็นเจ้าของนางงาม ใช่เขาเป็นเจ้าของนางงามจักรวาลไงพี่อยู่กับเขา ที่ ส มา อง จัด ปี ที่ อะ เมืองไทยระโบว่าตอนนั้น โดยที่สุดท้ายแล้วเนี่ยโบนัสก็คืออะไรรู้ป่ะนี่คือนิสัยทรัมป์ไง คืออะไรฮะ และอันนี้พี่เคยช่วยคุณว่าเข้าเน็กไทบอก take your tie off พี่เอาเน็กไทให้เขาเขาเซ็นเน็กไทให้แล้วบอกอย่าเอาไปให้ใครนะ because this is going to be worth a lot of money พูดอย่างนี้ เข้าใจลอจิกของทรัมป์ไหมเพราะเขาเป็นคนที่ ใช่ เชื่อในตัวเองเนี่ยขนาดนั้นเลย ในความยิ่งใหญ่ของ ใน เขา ความยิ่งใหญ่ของเขา มาก ไอ้แทนเรานึกว่าจะได้โบนัสสัก1,000 เหรียญ 2,000 เหรียญแล้วก็ดีใจเลยนะ ไอ้นี่บอกว่าเอาไอ้ลายเซ็นเนี่ยห้ามขายนะ พี่ก็ยังมีอยู่นะยังอยู่ที่บ้านนะ แต่ความหมายของพี่ก็คืออะไร อยากให้คนไทยเข้าใจว่าทรัมป์เนี่ยเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยครั้งสุดท้ายแล้วนะคราวเนี้ยคือไอ้จะบอกเขาไปเป็นอีกรอบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เขาพยายามแก้อยู่ไม่ใช่เหรอ มันยากมากมันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะมันต้องให้
35 รัฐเข้ามาแก้ไขด้วยอ่ะนะเขาก็ต้องมองแล้วคือนักการเมืองอเมริกากับนักการเมืองไทยเนี่ยมีอะไรแปลกกันใหญ่แตกต่างกันนิดหนึ่ง คือ นักการเมืองอเมริกาเขาอยากอยู่ในประวัติศาสตร์เขาอยากให้เวลาเด็กนักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือประวัติศาสตร์ขึ้นมา เห็นชื่อเขา เห็นชื่อเขาวอชิงตันลิงคอล์นโรสเวลต์ทรัมป์เนี่ยพี่เชื่อว่าเขาต้องการให้คนอ่านเกี่ยวกับเขาแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเพราะเขาไปจับตรงนั้นของผู้หญิง ไม่ใช่มีเอฟสตีนไฟล์ นั่นไงโอเค ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะงั้นคราวเนี้ยเขาก็มองเลยว่า ถ้าฉันคืนอเมริกา เป็น number one ของโลกได้ ฉันจำกัดจีนจากอเมริกาใต้ได้เวเนซุเอลานี่ชัดเจนมากนะ โอเค ไม่เกี่ยวอะไรเลย เพียงบอกว่าจีนคุณอย่ามาอยู่หลังบ้านฉัน โอเค คราวนี้ก็คืออะไร ให้มันรู้ไว้เลยว่าเบอร์หนึ่งของโลกวันเนี้ย คือ โดนัลด์ทรัมป์กับอเมริกา ต้องโดนัลด์ทรัมป์ก่อนนะ ไม่ใช่อเมริกาก่อน แล้ว นะ แล้วเขาตกลงกันหรือแบ่งก้อนเค้กกันกับปูตินกับสีจิ้นผิงแล้วหรือยังครับ ไม่ อันนี้ พี่ว่า เดี๋ยว พี่ว่า แป๊บ เดี๋ยวจะ แป๊บแป๊บ พี่ว่าไม่ ผม จำเป็นต้องแบ่งอะเพราะอะไรรู้ป่ะทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ยังไงป่ะฉันไม่แบ่ง เอาอย่างนี้ อยู่ต้อง เาย่ รู้ว่าอยู่ทำงานให้ใคร คุณทอมเดี๋ยวอันนี้ผมสนใจเดี๋ยวผมขอคุยกันต่อในออนไลน์คุณผู้ชมสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอตอนนี้นะครับไปใน สแกน YouTube เลยสแกนเลย เทโรดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถมไปถึงได้ไปพูดคุยกันต่อนะครับยังมีประเด็นเรื่องของประธานาธิบดีของอิหร่านที่ออกมาขอโทษเพื่อนบ้านนะครับว่าที่ไปโจมตีนะตรงเนี้ยมันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือไม่เพื่อที่จะบอกว่าโอเคงั้นเรามาถอยคนละก้าวแล้วหาข้อยุติในสงครามครั้งนี้หรือเปล่า ติดตามในออนไลน์นะครับซอนทีวีนะครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะพี่วีครับขอบคุณครับคุณทอมครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถมไม่เถียงครับสวัสดีครับ อยากมีบ้าน นึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidกลับมากันต่อนะครับถกไปเถียงในช่วงของออนไลน์ครับยังอยู่กับ 2 ท่านนะครับนักธุรกิจนะครับคุณทอมเครือโสพลรวมถึงนักวิเคราะห์ข่าวแล้วก็เป็นบรรณาธิการข่าวต่างประเทศนะครับคุณวาริน สัจเดลคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะรวมถึงคำถามที่เราถามท่านนะฮะผมถามแบบง่ายๆเลยนะคุณคิดว่ารัฐบาลอนุทินจะรับมือวิกฤตตะวันออกกลางได้หรือไม่ ได้ไม่ได้ไม่แน่ใจเดี๋ยวคุณทอมถามว่าเราจะไม่พูดถึงการเมืองไทยหน่อยพูดครับเดี๋ยวเราจะแบบ wrap up นะฮะ wrap up นะฮะว่าตกลงการเมืองไทยทิศทางไหนยังไงแล้วควรวางตัวยังไงในสถานการณ์แบบนี้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเรื่องของราคาน้ำมันเองก็ดีปากท้องเองก็ดีนะครับข้าวของที่มันจะต้องขึ้นราคานะคุณผู้ชมครับเอาละมาพูดคุยกันต่อเพิ่มเติมต่อจากทางทีวีเมื่อสักครู่นี้คุณทอมก็บอกว่าต้องเข้าใจก่อนนะโดนัลด์ทรัมป์ต้องการมีชื่อในประวัติศาสตร์ต้องการให้เด็กนักเรียนในอนาคตเปิดมาปุ๊บมีหนังสือประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ทำอย่างนี้อยากให้ถูกจดจำในฐานะที่เป็นฮีโร่แล้วกันผมใช้คำนี้ไม่ใช่ถูกจดจำในฐานะที่ไปอยู่บนเกาะของเอฟสตีน เขาไม่เคยไป แล้วหรือไม่ใช่เกาะเอฟสตีนหรือว่าอยู่กับสาวๆของเอฟสตีนที่บางสาวๆบางคนก็อายุดูไม่ถึง18ด้วยซ้ำนะฮะพี่วารินซึ่งเรามีภาพใช่ไหมเดี๋ยวเราจะได้พูดถึงเรื่องนี้เพราะฉะนั้น 3-4 ประเด็นหลักๆที่จะพูดคุยกันต่อ ตรงนี้คุณวารินเห็นด้วยกับคุณทอมไหมในประเด็นที่ทรัมป์ต้องการถูกจารึกในประวัติศาสตร์ คือเขาหลงตัวเอง โอเค เขา เอาแบบ ต้อง ชัดๆ มี เลยนะ ชื่อเขาในทุกที่ทุกสิ่งเขาไปเปลี่ยนชื่ออหลายๆสถานที่ต้องแบบกลายเป็นชื่อทรัมป์อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยครับ หรือ Trump Tower ทุกอย่างคือ Trump International คือเขาหลงตัวเองอยู่แล้วครับ แล้ว ลงหรือมั่นใจ หลงหรือไม่ มั่นใจก่อนแล้วค่อยหลง โอเคโอเคเห็น มัน ด้ ต้ ว อย งมั่นใจในตัวเองก่อน ถู ไง กต้อง แต่หลังจากนั้นมันไปอีกจุดหนึ่งไงมันคือแล้วรวยขนาดนั้นถูกไหมครับ คือระดับ มัน เนี้ยนะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ไง เขามีคำเขาเรียกว่า megalomaniac นะคือบ้าในตัวเองถ้าจนไม่ใช่บ้าธรรมดาแล้วนะ megalo เลยคือเมกาเลยอะผู้นำอย่างทรัมป์จริงๆแล้วประวัติศาสตร์เราเจอมาเยอะแล้วนะใช่ไหมเราเจอมาเยอะแล้วที่เป็น megalomaniac เนี่ยงั้นให้แฟร์นะเขาเป็นประธานาธิบดีของอเมริกาไม่ได้หรอกนะคนที่มาได้ระดับเนี้ยมันต้องมีอินเนอร์สักอย่างหนึ่งอะที่คือทรัมป์เนี่ยเขามีกฎอยู่ 4 กฎถ้าเข้าใจเขานะครับ หนึ่งไม่รับผิดเด็ดขาด ไม่รับผิดโอเค ไม่มีทางรับผิดเลย ไม่ผิดนะคือยังไงชัด ดีนาย โอเคฉันไม่เคยรับผิด ที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมชัดเจนมากว่าระเบิดอเมริกาไปถล่มไอโรงเรียนอิหร่านเนี่ยท
ทรัมป์ยังกล้าพูดออกมาเลยบอกว่า อิหร่าน ไม่เกี่ยวกับฉัน ว่าอิหร่านนะ โดยที่พีทเฮกสเตทเนี่ยรัฐมนตรี Pete ก Hegseth ระทรวงกลาโหมของเขาเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังเลยนะ ยังไม่กล้าพูดอย่างนั้นเลยอะพีทเพียงบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่ แต่ทรัมป์นี่ชัดเจนไม่ใช่ฉันนะอันที่สองของทรัมป์ก็คืออะไร กระทบกับพีทด้วยนะ ถูกต้อง เวลาพีทออกมาแถลงอะไรต่างอย่างเนี่ยเราถ้าเกิดดูเอาวัจนภาษาดูจากภาษากายของพีทเนี่ยคือทำให้พีทเนี่ยไม่มีความมั่นใจไปเลยอะว่าพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวทรัมป์จะมาหัก ไม่ approve หรือเปล่า อันที่ พีท สอง คือต้องอ่านจากสคริปต์แล้วก็แบบเสียงสั่นๆ แล้วต้องอวยทรัมป์ ต้องอวยอันที่ มา สอ โก ง รูบิโอก็อวยทรัมป์ทุกคนต้องอวยนาย ต้องอวย ต หมด ลอด ก็พี่เคยปรึกตอนนั้นที่มีเรื่องเพดานภาษีใช่ไหมตอนนั้นที่พี่ยังวิเคราะห์หรือวิจารณ์เรื่องการเมืองอยู่อะนะวันนี้พี่บอกพี่ไม่วิเคราะห์วิจารณ์การเมืองไทยแล้วนะพี่ยังเคยบอกกับทางรัฐบาลไปเลยบอกว่า วิธีที่จะให้ทรัมป์มาอยู่ข้างเราเนี่ยง่ายมาก คือ อวยกับประจบเขาเขามีนิสัยอยากให้คนอวยกับประจบอย่างเดียวเลย you're great You're the best you're the best You're the man นะโดยที่พี่เชื่อว่าเบธเมนเดชนาฮูเนี่ย ก็คงทำอย่างนั้นอะ คงไปกลมอย่างเต็มที่ โอเค you're the best นะอันที่สอง อันนี้ คื ห นอกจาก นึ่งคือไม่ยอมรับผิด ไม่ยอมรับผิด อั นะ นที่สอง ไม่ยอมรับผิด อันที่สองคือ attack คือใครด่าฉันปุ๊บนะ ฉันอัดกลับเลย attack อยากรู้ว่าเขามีปมแล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เนี่ยนะต้องไปดูหนังที่ก็นักแสดงที่เล่นเป็นทรัมป์เนี่ยเข้าชิงออสการ์ด้วยนะ ปีที่แล้วเนี่ย The Apprentice The Apprentice เป็นห ไม่ นัง ใช่ไม่ ใช่ ใช่ ไหม เรียลิตี้โชว์ของเขา ไม่ใช่ นะ reality โอเค ภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่า The โอ Apprentice เค ก็คือตอนนั้นเขากำลังแบบว่าเพิ่งเข้าสู่วงการอสังหาในนิวยอร์กนี่แล้วเราจะดูแล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมทรัมป์ถึงเป็นแบบนี้ในวันนี้ โอเคข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ครับ โยนความผิดให้คนอื่นตลอด ฉันไม่เคยผิดเลย โยนความผิด โอเค โยนความผิดให้คนอื่นตลอด โอเค นี่คือนิสัยทรัมป์เลย ใช่ไหมครับ คือคราวเนี้ยนะอิหร่านเลว อิหร่านอย่างงู้นอิหร่านอย่างนี้ ใช่ไหมสุดท้ายแล้วอิหร่านยิงระเบิดเข้าไปในโรงเรียนของตัวเองนะ ทั้งที่เป็น มันโยนผิดได้ขนาดนี้เลย โอเค นะ ข้อที่สี่ครับ อันนี้พี่ไม่ได้บอกให้คนไทยไปเรียนแบบนะ อ่า แต่ความหมายก็คือว่าเขาเป็นทรัมป์ได้เนี่ยก็เพราะว่าเขา เป็นแนวนี้ เป็นแนวนี้คือคนเราเวลาผิดปุ๊บเนี่ยโยนผิดให้คนอื่นก่อน ครับ นะเฮ้ยคุณไปเที่ยวกับผู้หญิงหรือเปล่าเพื่อนฉันครับก็อะไรเงี้ยนะก็ถัดนิสัยไว้ อันที่สี่ที่เป็น ข้อที่สี่ อันที่สี่ที่เป็นนิสัยของทรัมป์ตลอดคือ take credit for everything คืออะไรที่ดีนะฉันเอาไว้ก่อน อะไรที่เลวฉันปัดหมด ครับ แต่ถ้าดีปุ๊บเนี่ยอย่างกับตอนเนี้ยทรัมป์เขา โอเค เอาเรื่องเลวกลายเป็นเรื่องดีได้อะอย่างที่พี่บอกอะวันเนี้ยเขาถอยพรุ่งนี้เลยก็ได้ เพราะเขาเนี่ยเขาปลูกผมไว้แล้วว่าหนึ่งตกลงให้แฟร์นะถ้าให้คนไทยดูกันนะตกลงทรัมป์สำเร็จหรือยังตกลงเขาได้เปลี่ยนผู้นำของอิหร่านหรือยังได้เปลี่ยนแล้วแล้วไม่ได้เปลี่ยนผู้นำอย่างเดียวนะทำให้หายไป70กว่าคนเลยนะงั้นตรงเนี้ยชัดเจนมากว่าทรัมป์สำเร็จแล้ว โอเค สองเขาสำเร็จไหมในการที่เขาไปทำให้ไอ้ระบบนิวเคลียร์ที่อิหร่านจะสร้างขึ้นมาเนี่ยถอยหลังออกไปสำเร็จแล้วเขาสำเร็จมาในการที่ทำให้อิหร่านเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ยิงจรวดมากกว่านี้แล้วสำเร็จแล้วเขาสำเร็จไหมในการที่ป้องกันอเมริกาจากจีน เพราะให้แฟร์นะถ้าจีนไม่ได้น้ำมันจากอิหร่านเนี่ยจีนมีปัญหาทันทีเลยนะเขาประสบความสำเร็จงั้นวันเนี้ยอยู่กับว่าทรัมป์จะถอยเมื่อไหร่กันเนี่ยแต่ก็เหมือนกันด้วยเอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดเอาอีกนิด แต่คุณวารินเมื่อสักครู่นี้คุณวารินถามในสัญชาตญาณของการเป็นนักข่าวด้วยนะ คุณวารินถามคุณทอมว่าถ้าสหรัฐอเมริกาออกมาประกาศนู่นนี่นั่น แล้วคุยกับจีนหรือยังคุยกับปูตินหรือยังความหมายคืออะไรอธิบายนิดนึงจะถาม ไม่ผมก็คิดว่าอย่างจีนเขาก็ต้องกักอาวุธของตัวเองไว้ เพราะว่าเขาก็ยังมีอิชชูเรื่องไต้หวันอยู่ใช่ไหมครับ ที่เขาก็เคยเตือนทรัมป์แล้วว่าให้ดำเนินการอย่างการรอบคอบในการที่จะขายอาวุธหรือส่งอาวุธให้กับไต้หวันนั่นก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วที่ผมถามให้คุณทอมช่วยวิเคราะห์ต่อเนี่ยว่าตกลงเขาคุยกันแล้วหรือยังปูตินกับสีจิ้นผิงหรือแม้แต่หรือ เดี๋ยวเขาจะไปคุยกันนะสิ้นเดือนนี้ เอาแค่จะไปเจอกันอยู่สิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้ นี้แต่ว่า ไปเจอกัน ที่เจอกับปูตินที่阿拉斯าเนี่ยคือตกลงกันไว้แล้วหรือยัง หัวกันหรือยัง เพราะว่าอะไรครับพอเกิดสงครามที่นี่ขึ้นเหมือนยูเครนโดนเทอะฮะเซเลนสกี้หายไปเลยต้องออกมาเคลมต้องออกมาโหนว่าฉันเองก็มีส่วนช่วยในการสกัดโดรนที่เข้ามาจากอิหร่านนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะหายไปจากซีน แต่มันเข้าทางเลยไงฮะจากห้ามอินเดียไม่ให้ซื้อน้ำมันรัสเซียตอนนี้โอเคอินเดียซื้อน้ำมันกับรัสเซียได้ ช่วงนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณเอาจากทางอิหร่านไม่ได้ จากเดิมที่แบบวางเงื่อนไขว่าอินเดียห้ามซื้อน้ำมันจากรัสเซียใช่ไหมครับอันนั้นก็เรื่องหนึ่งละ
แล้วมันเข้าทางไงราคาน้ำมันขึ้นแล้วใครได้ประโยชน์ล่ะก็ปูตินขายน้ำมันนี่แล้วปูตินก็สามารถที่จะเนี่ยเดินหน้ากับยูเครนได้ต่อ เพราะว่าตอนนี้นาโต้ก็สภาพกำลังก็ต้องมาทางนี้หมดมาทางอิหร่านหมด ยังช่วยยูเครนอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่คือสิ่งที่มัน คือพี่เนี่ย ปูตินเนี่ยผมคิดว่าเขาตกลงกันแล้วอะ พี่เนี่ยนะอยากเชื่อ ว่าเขาจะเหมือนกับแบบแบ่งกันหรือเปล่าว่า พี่อยากเชื่อมันน้องพี่อยากเชื่ออย่างนั้นเลย ว่าทรัมป์เป็นคนที่มีลอจิกพอที่จะไปเจรจามาก่อนแต่จากประวัติศาสตร์ของเขาหรือการกระทำของเขานะเขาไม่คุยกับใครเลยฉันจะทำตามที่ฉันอยากได้ แล้วคนที่เขาคุยด้วยตอนนี้คือคนเดียวเลย คือคนที่จะมาเลือกเขาหรือเลือกพรรคเขา โอเค เพื่อ ก็คือ การเลือกตั้ง ประชาชน ตอนพฤศจิกาไอ้เรื่องกลบข่าวเนี่ยพี่ไม่เถียงหรอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีในการที่กลบข่าวอย่างอื่นคือเวลานักการเมืองมีปัญหาเนี่ยนะสงครามเป็นวิธีออกที่ดีที่สุดนะดูการเลือกตั้งคราวที่แล้วของเราสินะมีพรรคที่อะไรนะรักชาติใช่ไหมพูดอย่างเดียวฉันจัดการเขมรฉันจัดการเขมรดูพี่รังสีสิมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะใช่ไหมมาจากศูนย์เลยอ่ะแต่เพียงบอกว่าฉันรักชาติฉันรักชาติฉันจะรบกับเขมรเขามีคำในอเมริกาเขาเรียกว่า wag the dog เคยได้ยินนี้ไหม wag the dog นะคือทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเอาสงครามขึ้นมานะแต่ครั้นี้ถ้าสงครามยาวก็ไม่ดีงั้นทรัมป์เนี่ยพี่ว่ามันยาวไม่ได้ไงเพราะไซโคลการเลือกตั้งมันต้องเริ่มแล้ว แต่ว่าแล้วบีบีจะยอมเหรอฮะเนตันยาฮูจะยอมเหรอฮะ คือให้แฟร์นะ ที่จะไม่ยาว อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากคำถามก็คือตกลงใครนำใครอิสราเอลนำอเมริกาหรืออเมริกานำอิสราเอลหลายคนก็จะบอกว่าอิสราเอลนำอเมริกา อันนี้พี่ไม่เชื่อใช่ไหมแต่พี่เชื่อว่าอิสราเอลไปอะไรนะ encourage อะไรนะไปยุแล้วยุจุดถูกหมดเลยนะยูจะลงในประวัติศาสตร์ยูจะจำกัดอิหร่านได้ยูจะจัดการจีน เพราะว่าถ้าอิสราเอลเขานำเนี่ยให้แฟร์นะนี่เป็นสิ่งที่เนทันยาฮูอยากทำตั้งแต่สมัยโอบามาอยากทำตั้งแต่สมัย แต่ทำไม่เคยเวิร์ก มันทำไม่ได้ ตั้งแต่ไบเดนด้วย มันทำไม่ได้ เขาไม่เล่น นะ ด้วย คือต้องเข้าใจว่าอิสราเอลเนี่ยถ้าเมื่อไหร่อเมริกาตัดนะก็จบเหมือนกันนะอเมริกาอิสราเอลพึ่งพาอเมริกาเยอะดูเครื่องบินแต่ละลำที่อิสราเอลบินสิอเมริกาทั้งนั้นนะ เอาแล้วทฤษฎีที่บอกว่าเงินยิวนั่นนะคือเงินที่อยู่ที่อเมริกา แล้วภาพที่เห็น Republican Democrat มาโหวตกันในสภาคะแนนต่างกันฉิวเฉียด สภาล่าง 219 ต่อ 212 เสียงที่ให้ทรัมป์ไปต่อกับสภาสูง 47 กับ 53 เสียงที่ให้ทรัมป์ไปต่อ จริง ๆ แล้วนี่เป็นการจัดฉาก พี่ไม่บอกจะจัด ข้างหลังเนี่ยคือ Deep State พี่บอกว่า ทำงานอยู่ พี่บอกว่าสองคนนี้ต้องเข้าใจเขาเป็นเพื่อนกันมานานอเมริกากับอิสราเอลเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานนะครับแต่ถ้าถามว่าตกลงใครนำใครเนี่ยนิสัยทรัมป์เนี่ยที่ ไม่ให้ เรา ใครนำ ไม่มีใครนำอยู่แล้ว แต่ให้คนอวยได้นะ งั้นแสดงว่าบีบีต้องอวยเก่งมาก โอ้ยไม่รู้จะอวยยังไง บีบีคือเนทันยาฮู The Great อะไรโอ้ยบีบี The greatest president ก็จำไม่ได้เหรอที่จะยื่นหนังสือแบบว่าเสนอชื่อให้ชิง Peace Prize พี่ถึงฝากรัฐบาลนี้ไง พี่เนี่ยพูด และ พี่เนี่ยเคยพูดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอวยเข้าไป และ อวยเข้าไป และนอกจากจะอวยแล้ว หรือว่าไปเชี อัน ย ต ร์ รายนี่คืออะไร เชียร์แขกอันตรายครับเชียร์แขกแล้วเนี่ยคือด้วยความที่ทรัมป์เป็นนักธุรกิจอย่างที่พี่ทอมวิเคราะห์เนี่ยก็คือก็นี่ไงกาซานี่ไงจะกลายเป็นริเวียร่าและทรัมป์และเจเรดคุชเนอร์ธุรกิจเขาคืออะไร real estate นิคมอุตสาหกรรมชาวยิวอสังหาก็นี่ไง มันผูกกันหมดเลยนะ มันเป็นนักธุรกิจไงนี่คือมองแบบนักธุรกิจไงคือทรัมป์ผมก็เห็นด้วยครับว่าเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองเขาเป็นนักธุรกิจ นี่นะฮะผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับที่คุณวารินพูดไปนะฮะภาพหนังใช่ไหมเป็นหนังเรื่องนี้ใช่ไหม Apprentice The Apprentice นะครับ เป็นภาพยนตร์ดราม่าชีวประวัตินะฮะตั้งแต่ปี 2024 นี่นะครับ ที่ทรัมป์ก็ออกมาวิจารณ์ว่าไม่จริง ไม่จริง แต่ แต่ ปรากฏ ว่า ว่ามันทำให้เขาได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งไงนะเพราะมันออกมาเดือนตุลาแล้วเลือกตั้งปีที่แล้วคือพฤศจิกายน ตีแผ่เรื่องราวช่วงวัยหนุ่มของโดนัลด์ทรัมป์ในยุค 1970 ถึง 1980 ผ่านความทะเยอทะยาน การสร้างเนื้อสร้างตัวในวงการอสังหาริมทรัพย์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับความสนใจจากการนำเสนอภาพลักษณ์ในมุมที่ซับซ้อนทั้งด้านมืดและสว่างของโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองอย่างเต็มตัว เพราะฉะนั้นลองไปหาดูนะครับเรื่องนี้น่าจะยังหาดูได้นะเข้าชิงรางวัลด้วยเหรอพี่ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเข้าชิงรางวัล ตัวนักแสดงนำเข้าชิง พี่ อ จะ อส พูด กา เรื่อง ร์ อวยทรัมป์ให้ฟัง ครับ พี่เนี่ยครั้งหนึ่งนะตอนนั้นหลังจากกรุงเทพมหานครเราไฟรุกกันนะตอนนั้นท่านสุขุมพันธ์เนี่ยก็ให้พี่ไปช่วย พี่ก็ตั้งโครงการขึ้นมากับทางคุณอีฟกับทางคุณปุ้ยนะโดยที่ตอนนั้นเราก็แนะนำว่าทำไมท่านไม่ยอมเราไปนิวยอร์กกันไหมไปเยี่ยมแม่
ไปเยี่ยมผู้ว่าแต่ละเมืองเงี้ย Mayor ตกลงพี่ก็นัดให้ได้ที่นิวยอร์กแล้วตอนที่ไปนิวยอร์กเนี่ยท่านสุขวัญก็พูดขึ้นมาบอกว่าเป็นไปได้ไหมคุณทอมผมอยากเจอโดนัลด์ทรัมป์มากเลยอะแล้วพี่อยากเจอโดนัลด์ทรัมป์ทำไมเขาบอกพี่ชอบเขาพี่ก็นัดให้ทันทีเลยนะ นัด ไอ้ จริงเปล่า นี่รูปไง นี่ นี่รูปเอาพวกกทมไปเจอทรัมป์ แป๊บนึงนะครับ พี่จะได้เล่านิสัยทรัมป์ให้ฟังอะใช่ไหม พี่วี ตอนที่พี่พากลุ่ม แป๊บนึง ตอนที่พี่พากลุ่มกทมไปเนี่ยนะท่านสุขุมบอกแล้วคุณทอมนัดได้จริงเหรอบอกไม่เห็นจะยากเลยพี่แล้วก็บอกเราจะไปหาเขาแค่นั้นเนี่ยนี่คือนิสัยทรัมป์นะเพราะเขา loyal กับใครเลยนะเขา loyal นะเขาก็รับนัดทันทีเลย นี่ฮะ นะเขารับนัดทันทีเลย พี่ก็เลยพาท่านสุขุม อัน พัน นี้ ธ์ เป็นภาพเก่านิดนึง ใช่พี่ก็เลยพาท่านสุขุมพันธ์กับทีมเนี่ยไปเจอทรัมป์ นี่พี่ทอมอยู่นี่นะฮะ นี่โดนัลด์ทรัมป์อยู่นี่ฮะ โดยที่นี่คือรองผู้ว่ากทมตอนนั้น รองผู้ว่ากทม โดยที่พี่ก็ท่านสุขุมพันธ์เนี่ยต้องชม แกเป็นหมดเลย แกเป็นหมดเลย ฮะ แกไปหาทรัมป์ปุ๊บนะ แกก็เอาของขวัญอย่างดี เบญจรงค์ไปให้ ฮะ นะทรัมป์ก็พาเขามานั่งในออฟฟิศ ครับ นะแล้วพี่สุขุมพันธ์เปิดยังไงหรือเปล่า อันนี้ต้องชมท่านผู้ว่าตอนนั้น ท่านสุขุมพันธ์ว่า โดนัลด์ทรัมป์ถ้าอยู่เป็นผู้นำของกทมอ่ะ อ่า อยู่จะทำยังไง แค่นั้นแหละทรัมป์ไปเลยเพราะท่านสุขุมพันธ์แกเปิดเป็นไงแกเปิดในการที่ไม่ได้เข้ามาอะไรนะ แต่มาให้โอกาสเป็นคนที่แนะนำเรา โอ้โห จากคุยกันไม่รู้เรื่องนะ คุยกันไม่ชั่วโมงนึงเลย เพราะเขาพูดอย่างเลยว่า ถ้าเขาเป็นผู้ว่ากทมนะเขาจะทำอะไรบ้าง ฮะ คือเล่นทรัมป์ต้องเล่นให้เป็น อ่า ใช่ไหมวันนั้นพี่ก็ต้องชมว่าท่านสุขุมพันธ์เนี่ยเล่นเป็น โอ้ นี่ อันนี้ไม่ใช่ AI ใช่ไหมพี่ทอม ตอนนั้นยังไม่มีมั้งตอนนั้นพี่หลอกว่ะ เนี่ย คือต้องเข้าใจนิสัยของโดนัลด์ทรัมป์อย่างที่เขาบอกอะใช่ไหมที่เขาบอกคือสุดท้ายแล้วเนี่ย ครับ เขาเป็นนักธุรกิจ ครับ พี่ถึงเชื่อไงว่ามันจบเร็ว นักธุรกิจเนี่ยเวลาหุ้นตกเนี่ยต้องรีบทำอะไรต้องรีบขายต้องรีบถอยทรัมป์ให้หุ้นตกมากกว่านี้ไม่ได้แล้วหุ้นเขาด้วยนะ เพราะวันนี้ถ้าเขาถอยนะเขาชนะนะไปสัก2 อาทิตย์เนี่ย แพ้ แพ้ละ แพ้ละแล้วถ้าส่ง ท ลูก หาร ชายลูกสาวของคนอเมริกาเข้าไปรบนะ จบเลย เสร็จ แพ้ เล เด็ ย ด เลือก ขาด ตั้งกลางเทอม อันนี้ คิดดูสิ จบ ไม่ได้เลย เลือกตั้งกลางเทอมเมื่อไหร่นะพี่วี ก็โนเวมเบอร์ November อ๋อโอเค แต่มันเป็นไซเคิลหรอมันต้องเริ่มภายในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วไง ใช่ แต่ว่าคือเขาจะมีปฏิทินฟิกซ์แน่นอน ใช่ แล้วก็อีก 2 ปีก็เป็นเลือกตั้ง โอเค ใหญ่อีก โอเค นั่นแหละครับ แต่ครับ ฉะนั้นมันไม่ได้ไงเขาเสียไม่ได้ตรงนี้เขาเสียคะแนน แต่เมื่อกี้เราพูดเรื่องไต้หวันนี่นะ สั้นๆ อีกอย่างหนึ่งที่ทรัมป์ชนะเนี่ยคืออะไร ที่เคยบอกว่าจีนจะบุกไต้หวันเนี่ยบิจะไม่มีทางแล้วตอนเนี้ยจีนไม่มีทางกล้าเลยใช่ไหมเบธเทนเนนนะคงมาบอกทรัมป์อ่ะยูทำสิ่งนี้ปุ๊บนะยูจะส่งซิกให้ทุกคนเลย ว่าอย่ากวนตีนกับอเมริกา แล้วเขาก็พูดแล้วจากประเทศทรัมป์ไปเลยนะทำไมอันนี้จะจบเร็ว เพราะเขามีเป้าหมายใหม่แล้วไงเขาจะไปคิวบาแล้ว นะพูดถึง ทำ คิว ไม บา เขา นี่ ไม่กล้ากับเกาหลีเหนือล่ะครับแสดงว่า เพราะมันมีระบบปรมาณู แสดงว่าเกาหลีตัวจริงใช่ไหม เพราะมันมีระบบปรมาณู ตัวจริงใช่ไหมคือกล้าทำกับชาวบ้านหมดที่ ถูกตอนที่ไม่มีระบบปรมาณู แต่อ้างว่าเขามีถูกไหมอิรักก็อ้างว่าเขามี weapons of mass destruction แต่ไม่มี แต่ไม่มี ก็ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นเลย เขามี WMD โจ๊กอะ เนี่ย บอกว่า อาวุธอนุภาพทำลายล้างสูงเนี่ย ประเทศที่ไม่มีจริงอ่ะโดนรบตลอด ประเทศที่มีจริงบอกว่าเห็นไหมมึงไม่กล้า ก็ทำให้เห็นว่าระบบปรมาณูนี่มีความหมายจริงอะ มันถึงอยากได้ คิม ไง จองอึนสิ่งได้ โดยที่จริงๆแล้วประเทศไทยนะ ตอนนั้นเราเลือกเต้เป็นนายกนะ เราก็มี 10 ลูกแล้ว โอเค อย่างนี้ไหนๆพูดถึงเกาหลีเหนือแล้วนิดเดียวสั้นๆนะฮะวิเค ได้ ราะห์ ทั้งไดโนเสาร์ได้ทั้งระเบิดปรมาณู วิเคราะห์นิดนึงคุณบารินทางการข่าว เกาหลีเหนือนะครับ อันนี้ท่านผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ ท่านคิมจองอึนนะช่วงหลังออกมาเลยนะฮะพอเกิดเรื่องนี้ปุ๊บออกมาแล้วมีหน้าสื่อแล้วนะออกไปดูการยิงขีปนาวุธทดสอบขีปนาวุธเนี่ย เขามีเป็นปฏิทินเขาอยู่แล้วเพราะว่าเมษายนมันเป็นเดือนสำคัญของเขาไงเกาหลีเหนือเขาจะต้องมีการเรียกร้องความสนใจอย่างเงี้ยทุกปีในการโชว์แสนยานุภาพ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่เขามีในการที่จะปกป้องตัวเองจากประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ของโลก แล้วก็น่าจะเป็นตัวจริงถึงทรัมป์ถึงไม่กล้าไง เพราะฉะนั้น แล้วเขาก็ส่งสัญญาณแล้วว่าพร้อมที่จะคุยกับทรัมป์แต่ทรัมป์ต้องเลิกมองเขาเป็นศัตรู นี่คือแมสเซจล่าสุดจากคิมจอง ก็คือที่ออกมาแบบนี้นะ ส่งสัญญาณชัดเจนแล้วนะ อย่าแหยมนะ ก็คืออย่าแหยมแต่ก็มาคุยกันได้นะ คุยกันได้ แต่ยกเว้นว่าอย่ามองว่าเป็นศัตรู คือโลกไม่น่าเชื่อนะ คนชอบบอกว่าเราคนเดียวเนี่ย เราจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ยังไงทรัมป์คนเดียวนะทำให้ ปั่นป่วนขนาด ปั่น นี้ ป่วนขนาดนี้ เขาบอกแล้วคนเราเนี่ยมันแปลกนะ ถ้ามันมีความเชื่ออย่างที่พี่บอกอะทรัมป์เขาเป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่เขาทำมาก ใช่ แต่ที่เขาเชื่อที่สุดคืออะไร เมื่อกี้น้องก็พูดแล้ว เขาอยากลงไปในประวัติศาสตร์คือพูดจริงๆนะ มันมีภูเขาอยู่ภูเขาลูกหนึ่งที่อเมริกา มาร์รัชมอร์ ชื่อว่า Mount Rushmore เพื่อความฝันของทรัมป์เนี่ยคือ
เอารูปฉันไป ที่ถูกแกะสลักอยู่บน เอาไปอยู่ เขาแล้ว ตรง ที นั้น มงานลองหาดูนะ เอาไป รัชมมีไหมลองดู เฮ้ยก็บอกประเทศไทยต้องเล่นคนนี้ให้เป็นไง เพราะเรายังต้องคบกับเขาไปอีก 3 ปีนะ เดี๋ยวดิ 3 ปี 2 ปีกว่า อีก 2 ปีครึ่งอะ 2 ปีครึ่ง 2 ปีครึ่งอย่างน้อย เขาเพิ่งจะผ่านปีหนึ่งมา โอเค จะมี State of the Union อย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะได้ไปอีกประเด็นอีก 2-3 ประเด็นที่สำคัญนะครับอันหนึงคือประธานาธิบดีอิหร่าน ขอโทษครับคุณผู้ชมครับ คืออย่างนี้ในสถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้ แต่ละประเทศก็มีศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนกับประเทศไหนเขาก็ต้องมีศักดิ์ศรีของตัวเอง เวลาเกิดความขัดแย้ง แต่การขอโทษมักจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะสักเท่าไหร่นักนะครับในความขัดแย้งโดยเฉพาะในเรื่องของศักดิ์ศรีปรากฏว่าประธานาธิบดีมาซูดเปเชสเคียนผมอ่านออกเสียงถูกไหมฮะเปเชสเคียนผู้นำอิหร่านกลับออกมาขอโทษโดยเขาพูดว่าผมเห็นว่าจำเป็นต้องขอโทษประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกโจมตี และเราไม่ได้มีเจตนารุกรานประเทศเพื่อนบ้านนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงมันตอนสั้นๆยังไม่มาหรอครับเสียงโอเคประโยคนี้มันทำให้เกิดคำถามได้ขึ้นมาขอโทษนี่คือขอโทษในมุมของคุณวารินเนี่ยขอโทษเพื่อ คือผมยังไม่ได้เห็นข่าวนี้ในรายละเอียดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณคินถามความเห็นผมอย่างนี้เนี่ยผมมองว่าเขาก็มีความสัมพันธ์ในโลกมุสลิมถึงจะคนละนิกายก็ตามแล้วเขาก็ชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วในการที่จะถล่มเป้าหมายเหล่านี้ว่านี่คือผลประโยชน์ของสหรัฐและอิสราเอลในภูมิภาค เขาไม่ได้ต้องการที่จะไปถล่มหรือว่าไปเปลี่ยนระบอบหรือว่าอำนาจอธิปไตยไปโค่นประเทศเหล่านี้ ถ้าให้ผมวิเคราะห์เบื้องต้นแบบนี้ผมก็มองว่ามันก็เป็นมารยาทว่าเราไม่ใช่เป็นศัตรูกันแต่ศัตรูของเรานี่คืออเมริกากับอิสราเอลที่บังเอิญมีฐานที่มั่นอยู่ในประเทศของคุณ เพราะว่าเขาคบค้ากันเขาเป็นพันธมิตรกัน เพราะว่ามีบางช่วงบางตอนของการกล่าวของท่านประธานาธิบดีก็คือพูดถึงในทำนองแบบว่า เนื่องจากว่าพอผู้นำสูงสุดถูกสังหารใช่ไหมครับระบบการคอมแมนด์ไลน์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายหรือเปล่า จนทำให้บางคนเนี่ยอิสระในการที่จะตัดสินใจในการทำแล้วบางคนก็อาจจะตัดสินใจไปเองโดยที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดเลยไปกระทบกับเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็น UAE ใช่ไหมฮะที่ไปถล่มที่ดูไบ เพราะเราก็เห็น ส มหา บิน เศรษฐีในประเทศเหล่านี้ในกัลฟ์ในอาหรับคันทรีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า GCC นั่น Gulf Cooperation Council ที่มีบาฮาเรนมีคูเวตมีกาตาร์โอมานใช่ไหมครับคือมีมหาเศรษฐีบางคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์แล้วว่ามีสิทธิ์อะไรในการที่จะเข้าไปทำปฏิบัติการเช่นนี้ในประเทศอิหร่านหรือในภูมิภาคนี้แล้วเตรียมที่จะเหมือนกับถอนทุนจากการร่วมทุนกับสหรัฐด้วยแล้วด้วยเช่นเดียวกันผมเลยมองว่ามันเป็นการชิงความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองหรือเป็นไหวพริบทางการเมืองหรือเปล่าหรือเป็นมารยาทหรือเปล่าในการก็ขอโทษเพราะว่าไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีพลเรือนหรือว่าระบอบของ หรือ ประเทศ ขัด เขา แย้ง ขัดแย้ง ขัดแย้งทางกันเองข้างในอ่ะระบบขัดแย้งกันเองข้างในหรือเปล่าจนสุดท้ายคือเฮ้ยแม่งไม่ไหวแล้ว ควบคุมไม่อยู่แล้วอ่ะฝั่งนี้ออกมาขอโทษแต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ไม่ยอมเหมือนกันก็คือนักบวชสายแข็งและสมาชิกรัฐสภาอิหร่านนะครับชื่อว่าฮามิด ไม่ขอโทษ ราซาอีเขียนบนแพลตฟอร์ม X เลยนะฮะบอกว่าประธานาธิบดีเปเซชเคียนจุดยืนของคุณไม่เป็นมืออาชีพอ่อนแอและไม่อาจยอมรับได้นี่เขียนอย่างนี้เลยนะครับคำแถลงการทางโทรทัศน์เนี่ยดูอ่อนแอขาดความเป็นมืออาชีพและมันเป็นที่ยอมรับของสายตาของสาธารณชน ถึงต้องตั้งมอชตบาขึ้นมานี่แหละ ทำให้คณะกรรมการบริหารและสมาชิกสภาผู้เชี่ยวชาญต้องทำหน้าที่ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด ด้วยการประกาศตัวผู้นำคนต่อไป เพื่อยุติบทบาทของสภาชั่วคราวนี้ และเพื่อเป็นหลักประกันในการปกป้องการรุกรานของประเทศอื่น อันนี้ไงมันทำให้เห็นว่ามันขัดแย้งกันเองหรือเปล่าถ้ามอง ไม่ก็ชัดเจนมากเลยอย่างที่น้องก็พูดใช่ไหมเราต้องเข้าใจประเทศอิหร่านเนี่ยมันถูกควบคุมด้วยผู้นำของศาสนา ครับ ใช่ไหม ครับ ไอ้พวกที่มีประธานาธิบดีอะไรเงี้ยคือเสมียนของเขาอ่ะคืออยู่ไปจัดการในเรื่องวันๆที่ฉันไม่อยากยุ่งใช่ไหม โอเค เพราะว่าประธานาธิบดีคนนี้พูดวันนี้รุ่งเช้ายิงจรวดต่อเลยมันไม่ได้หยุดเลยคราวนี้คำถามของคนไทยหลายคนคือว่าแล้วเขายิงทำไมพี่ทอมทำไมอิหร่านถึงต้องไปโจมตีหรือรบกวนประเทศเพื่อนบ้านด้วยโดยที่การตัดสินใจของเขาพี่เชื่อว่าในวันนั้นน่ะก็คือให้มันรู้กันใช่ไหมว่าไอ้พวกประเทศอยู่ที่ให้กองทัพประเทศที่เขายิงเข้าไปเนี่ยมีกองทัพอเมริกาอยู่ทุกประเทศนะเขาไม่ได้สเปซสปะนะตรงไหนที่มีกองทัพอเมริกาเนี่ยเขายิงเข้าไป เพื่อส่งซิกอย่างชัดเจนเลยว่า ถ้าอยู่สนับสนุนอเมริกาก็จัดการตัวนี้พี่คิดว่าเนี่ยเป็นการตัดสินใจทั้งถูกทั้งผิดถูกก็คือว่าจะได้กดดัน
ให้ประเทศพวกนี้ไปคุยกับอเมริกาว่าฉันรับไม่ไหวนะ คือต้องเข้าใจนะตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันถูกสนับสนุนด้วยเงินจากตะวันออกกลางนี่เยอะมากนะครับ เขาถอนเงินออกมาเนี่ยตลาดหุ้นตกนะ พังเลยสิครับ พังเลยงั้นก็เป็นโจทย์หนึ่ง แต่ปัญหาใหญ่คือว่ามันไม่ได้ตามอย่างที่เขาคิดไงใช่ไหมแต่ไอ้ที่พลาดเนี่ยก็คืออะไรก็คือ ประเทศพวกนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะมายุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้อย่างกับ UAE เองก็พูดออกมาแล้ว ว่าเฮ้ยฉันอาจจะต้องส่งกองทัพเข้าไปนะ อันนี้เขาคาดผิด นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่พี่เชื่อมันต้องจบเร็วละ โอเค เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ก็ไม่พอใจมาก แต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือ ที่พี่ยังตกใจนะว่าอิหร่านยังไม่ทำ คือบ ล็อก full Strait of Hormuz อะไอเส้นสายเรือดำเนิน ช่องแคบฮอร์โมน ช่องแคบอะ ช่องแคบฮอร์ อัน โม นี้ น พี่ก็ไม่เข้าใจ ก็แปลว่าอะไร เขาก็รู้ว่าเขาทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะเฉพาะเรือของสัญชาติสหรัฐใช่ไหมเรือสัญชาติอิสราเอลใช่ไหมฮะแล้วก็ ถ้ามันจะรบกันจริงจังนะ เอากันตายไปฝั่งหนึ่งเลยนะ ต้องปิดเลย สิ่งแรกที่พี่ทำคืออะไรพี่เอาไอเรือน้ำมันเนี่ยเรือบรรทุกน้ำมันที่มันใหญ่มากนะ เอาไปสัก10 ลำไปวางไว้แล้วก็ระเบิดให้มันจมให้หมดเลย ขวางเลย อันเนี้ยรู้เรื่องกันเลยว่าฉันไม่ยอมอยู่แล้ว พังเลยนะ งั้นตอนเนี้ยพี่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่จะหาทางออกกันยังไง โดยที่ไม่ให้อะไรนะ เสียหน้ากัน ไม่เสียหน้า อิหร่านก็ไม่เสียหน้าแล้ว เพราะอะไร ฉันยกนิ้วกลางให้ทรัมป์แล้วนะ อ่า ฉันเลือกผู้นำที่ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยนะ อเมริกาก็พูดเต็มปากได้แล้ว ฉันชนะแล้วนะ คราวนี้จบกันยังไง มันต้องมีคนที่ 3 เข้ามาคุยโดยจริงๆ ปูติน ไม่ใช่ แต่ เห็นปูติน แต่ เสนอตัว แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยอิหร่านจะไว้ใจทรัมป์ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือโดนหักหลังมาแล้วไงฮะ มันคล้ายๆกับพรรคการเมืองไทยพรรคหนึ่งเลยนะ เออ คล้ายๆเลยนะ ใช่ไหมฮะ อุ๊ย เพิ่งคุยกันที่ อุ๊ย เจนีวามีโอมานเป็นตัวกลาง ตาย แล้ววันรุ่งขึ้นก็ ตายแล้วการเมืองนี่มีแต่การหักหลังกันเหรอ รุ่งขึ้นก็จัดเลยเ ขอบคุณมากคุณบารินเปิดประเด็นนี้ ไม่เขาหมายกับพี่คืออะไร อีกอย่างหนึงที่คนลืมมองไปอย่างหนึ่งนะ คือ อิหร่านเนี่ยเขามีจรวดอยู่แค่นั้นนะเขาไม่มีอุตสาหกรรมนะที่จะมานั่งผลิตโดรน โอเค หรือจรวดที่จะยิงกันทุกวันอย่างเงี้ยใช่ไหม ครับ งั้น at some point อิหร่านก็ต้องมองแล้วว่า แล้วเมื่อไหร่ฉันจะหมด เพราะอาวุธจากเมืองจีนก็ไม่ได้มาสมทบฉันนะ โอเค อาวุธจากรัสเซียก็ไม่ได้สมทบฉันนะ โอเค คนที่จะช่วย ว่า ให้ คำพูดที่เป็นการบลัฟใช่ไหมครับ บลัฟทั้งหมดอ่ะนี่คือการบลัฟทั้งหมดหมายอย่างกับพี่เชื่อเอางี้ไม่เอาคนนี้เข้าการเมืองไทย แต่ข้างหลังบ้านก็กินข้าวกันอยู่ดีอ่ะมันบลัฟกันทั้งนั้นนี่คือนิ หน้า สัย ฉากเป็นอย่ง หน้าฉาก ต้องคุยแบบนี้ไง แต่หน้าฉากอันเนี้ยมันชิบหายตรงไหน มันชิบหายกับพวกเราอ่ะแล้วพี่ขอฝากอันนี้ก่อนที่พี่เดี๋ยวไปด้วยนะ ขอด่า ใครอีก ข แล้ว อด่าเลยได้ไหม พี่ทอมพี่ด่าใครอีกแล้วเนี่ย พี่ หางานให้ ด่าพวกที่ฉวยโอกาสขึ้นราคาน้ำมัน อันนี้ไม่มีลอจิกเลย เพราะชัดเจนมากว่าเมืองไทยเนี่ยมีน้ำมันตุ้นเอาไว้เกือบ 2-3 เดือนและไอ้น้ำมันที่มาขึ้นตอนเนี้ยมันจ่ายเงินไปหมดแล้ว เป็นน้ำมันเก่าอ่ะเป็น ถูก น้ำ ต้ มั อน ง สต็อกเก่า มันสต็อกเก่า บวกกับพี่เคยอยู่อุตสาหกรรมสายการบิน เราจะซื้อฟิวเจอร์ของน้ำมันไว้ตลอด ล็อกไว้แล้ว เราล็อกไว้แล้ว งั้นตอนเนี้ยไม่มีเหตุผลเลย ครับ นอกจากไอ้บริษัทต่างชาตินะที่มาใช้คนไทยเป็นเหยื่ออเพื่อให้มันได้กำไรเนี่ย อันเนี้ยพี่ว่าผิดมาก พี่ต้องบอกกับพี่เนี่ย อันเนี้ยนะท่านนายกเราเนี่ยต้องทุบโต๊ะเลย ต้องเด็ดขาดต้องเด็ด นะ ขาด แล้วอย่าลืมนะ มันไม่ใช่น้ำมันที่เติมเข้ารถอย่างเดียวนะ ขณะพี่ยังอยู่สายการบินอยู่นะ ควรจะออกกฎหมายเลย ห้ามตั๋วเครื่องบินขึ้น ขึ้นราคา นะห้ามสินค้าทุกอย่างขึ้น เพราะเราต้องเดาให้ออกมันไม่ยาวงั้นไอ้พวกนี้มันก็เลยเกณฑ์กำไรกันชิบหายไว้ป่วง อันนี้พี่ขอด่านะอันนี้ขอพูดเลยว่าใครที่เอาเปรียบจากสิ่งนี้นะ โดยที่คุณจ่ายตังค์ไปแล้วนะ อันนี้เลวจริง เพราะพี่ก็เพิ่งไปเติมน้ำมันมานะ จาก 2,003 เป็นเท่าไหร่2,007อ่ะมันเกินไปอ่ะสงครามเพิ่งได้อาทิตย์เดียวอ่ะน้ำมันคุณเต็มคลังอ่ะแต่นี่ก็ต้องเตือนประเทศไทยอย่างหนึ่งทำไมรัฐบาลไทยที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่เก็บน้ำมันเองทำไมต้องปล่อยให้เอกชน ครับ เป็นคนเก็บน้ำมัน ครับ อันนี้ก็อันตรายสำหรับ ครับ security ของประเทศชาติมากนะ โอเค เรารัฐบาลต้องเก็บน้ำมันไม่ใช่เอาเงินภาษีเราเนี่ย สำรองน้ำมันไว้แต่รัฐบาลไทยทุกรัฐบาลทำอะไรหรือเปล่าไม่ต้องสำรองอะไร เอาเงินภาษีเราไปช่วยให้คุณเติมนะ เพื่อให้กำไรกับคนอื่น ไม่ make sense เลย โอเค คราวนี้มันแฉชัดเจนว่านโยบายเรื่องความปลอดภัย พลังงาน ของประเทศไทยเนี่ยห่วยแตกจริง
รอดูกันต่อไปว่าจะสามารถปรับปรุงได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตนิดเดียวให้อีก 2-3 คำถามมาครับเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะเรามี ต้องถามอะไรพี่อย่างเดียวหรือเปล่า อ่ะ เขาถามนะตัวเราพี่ทอมแน่ใจว่าพี่ทอมไม่อยู่ในเอฟสตีนไฟล์นะ นี่ไงกำลังจะพูดอยู่ว่าตกลงเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมีหน้าอยู่บน Mount Rushmore หรือเปล่าเรามีภาพใช่ไหมฮะ Mount Rushmore เนี่ยตั้งอยู่ในรัฐSouth Dakota ของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นประติมากรรมและแกะสลักใบหน้าประธานาธิบดีทั้งหมด เนี่ยคือ 4 ความ ท่านด้วย ฝั กัน นเขาเลยอะ นี่วอชิงตันเจฟเฟอร์สันรูสเวลล์แล้วก็ลินคอล์นนะครับบนหน้าผาแกรนิต มันมีตรงกลางเลยเอาไว้ไหม ตรงกลาง สูงประมาณ แล้วก็ทำ 60 ฟุต สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงประวัติศาสตร์และการก่อตั้งประเทศนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้แหละคือ Mount Rushmore แต่ชื่อเขาจะถูกจารึกไว้ตรงนี้ หรือว่ามีการแกะสลักหน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่อันนี้ไม่มีใครทราบได้ แต่ที่แน่ๆทฤษฎีสมคบคิดก็คือ conspiracy theory เรื่องของ Epstein file ประเด็นที่น่าสนใจก็คือทรัมป์อาจจะใช้สงครามนี้เป็นเครื่องมือในการเบี่ยงเบนความสนใจกรณีเอกสาร Epstein file หรือไม่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีชื่อของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏอยู่ในคดีอื้อฉาวเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเด็กซึ่งไฟล์ Epstein บางส่วนที่เราเปิดเผยได้นะครับมีการพูดถึงแม็กซ์เวลล์ซึ่งจิเลนใช่ไหมจิเลนแม็กซ์เวลล์ภรรยาของเอฟสตีนที่ถูกจับข้อหาค้ามนุษย์เหมือนกัน เป็นภรรยา ภรรยาใช่ไหม เป็นพาร์ทเนอร์ เป็นพาร์ทเนอร์ ของเจฟฟรีย์เอส เป็น ตีน กิ๊กเป็นกิ๊ก นี่ครับนี่ ป ฮะ ฏิบัติการร่วมกันนั่นแหละ on one flight in 1993เนี่ยโอเคครับแหมคุณไปเร็วหรอผมอ่านไม่ทันเลย นี่นะครับเขาเขียนอันนี้คือเราสรุปมาเอ้ากลับมาอีกแล้วกลับมาที่ภาษาไทยเราผมอ่านภาษาไทยเนี่ยเพื่อให้คุณรับทราบสถานการณ์เราขอแจ้งว่าบันทึกเที่ยวบินที่เราได้รับเมื่อวานนี้ระบุว่าโดนัลด์ทรัมป์เดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของเอฟสตีนมากกว่าที่เคยมีรายงานข่าวมาก่อนหรือมากกว่าที่เราทราบมาก่อนหน้านี้รวมไปถึงช่วงเวลาที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับการตั้งข้อหาในคดีแม็กซ์เวลล์ส่วนอีกเที่ยวบินหนึ่งนะครับมีผู้โดยสารเพียงเอฟสตีนทรัมป์และจุดๆซึ่งขณะนั้นอายุแค่ 20 ปี และในอีก 2 เที่ยวบินมีผู้โดยสารเป็นผู้หญิง ซึ่งอาจเป็นพยานในคดีแม็กซ์เวลล์ด้วยตรงนี้มีความเป็นไปได้มากแค่ไหนครับสั้นๆฮะคุณวารินคุณทอมว่าอันนี้แหละมันจะเป็นระเบิดเวลาถ้ามันโป๊ะออกมานี่ มันไม่ใช่แค่ทรัมป์อะสิมัน มันไปหมดเลยใช่ไหมฮะ มัน ทั้งโลกเลยป่ะครับพี่ทอมยังกลัวเลยว่ามีชื่อตัวเองอยู่ใน อยู่ในแฟ้มเหล่านี้หรือเปล่า พี่ทอมเขาบอกไม่มี ขนาดพี่ทอมยังกลัวเลยอะแล้วคนไทยมีไหมครับ มี เห็นไหม มีคนไทยในไฟล์นี่เหรอ นี่ถามพี่ทอมสิ นะฮะพี่ทอม อันนี้เขากลัวมากเลยใช่ไหมกลัวจะแบบโอ้หลุดออกมา คือพี่ว่าถ้าจะทำรายการเจฟฟรีย์เอฟสตีนสักอันหนึ่งนะพี่จะมาแฉให้หม มั ด น ให้ พูด เดี ยาวเลยใช่ไหม มันยาว เพราะเขาบอกว่าช่วงเวลาพอประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการสั่งลุยที่อิหร่านเนี่ยเขาบอกว่ามีไฟล์ประมาณ 40,000 กว่าหน้า อยู่ดีๆ มันหายไป จากระบบใช่ไหมพี่วีถ้าผมจำข่าวไม่ผิดเนี่ยปุ๊บหายไปเลย คนชอบบอกว่า มันชวนให้คิดไง พี่เนี่ยเป็นล็อบบี้ใช่ไหมทรัมป์โดนไม่ใช่ทรัมป์ตัวทีเอฟสตีนเนี่ยเจฟฟรีย์เอฟสตีนเนี่ยคือซูเปอร์ล็อบบี้นะคือใช้ทุกอย่างที่จะหาผลประโยชน์เข้าตัวเองได้ แล้วถึงบอกกันว่าคนเราเนี่ยนะไม่ได้ตายเพราะอะไรหรอก ตายเพราะอะไร ตายเพราะตรงนั้นแหละตายเพราะจูนั่นแหละ อุ้ย พอเอาผู้หญิงมาล่อปุ๊บนะตายหมดอ่ะ พังหมดเลยใช่ไหม ความคนที่พี่ตกใจมากที่สุดคือใครรู้ป่ะ ใครอะ บิลเกต บิลเกตใช่ บิลเกตส์บิล แต่ คลินตัน ไม่บิลคลินตันพี่ไม่แปลกใจเพราะมันใช้จูบมันตลอดมันใช้จูบมันตลอด แต่บิลเกตแต่ก็มาเห็นเลยนะว่าไอ้พวกเนิร์ดเนี่ยไอ้พวกเนิร์ดเนี่ยเวลารวยขึ้นมาแล้วก็เจอผู้หญิงก็เอากันเต็มที่เลยอะ พี่ทอมแล้วอย่างฮิลลารีคลินตันเนี่ยกล้าแบบสาบาน ว่า หน้าด้านๆทั้งที่มีรูปยืนอยู่กับเอฟสตีนอยู่กล้าสาบานได้ยังไงอันเดอร์ ก็ โอสเนี่ย นักการเมืองไทยก็สาบานทุกอย่างผมไม่รู้จักคนนู้นผมไม่รู้จักคนนี้มีรูปบอกมากี่รูปอะ สาบานเนี่ย ใช่ไหมสาบานกันเลยใช่ไหมมีเรื่องในเมืองไทยเนี่ยที่เขาบอกเป็นสแกมเมอร์คนหนึ่งใช่ไหมถ่ายรูปกับนักการเมืองทุกคนในประเทศไทย ทุกคนออกบอกว่าไงไม่รู้จัก นี่คือ normal ของนักการเมืองอะมันแย่พี่ถึง แล้วประเด็นผมคือแบบว่าคืออเมริกาเขาแบบ in God we trust หราอยู่บนธนบัตรอย่างเงี้ยแบบว่าอยู่ยังกล้าแบบว่าสาบาน ประเทศไทยไปอะไรนะไปสาบานต่อหน้าวัดพระแก้วเลยนะ ว่าถ้าผมโกหกขอให้วัดพระแก้วแช่งโคตรผม3 โคตรเงี้ยก็ยังโกหกกันได้อะไม่อยากจะว่านะตอนนี้ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีคนโกหกว่าจบนู่นจบนี่ได้เป็นสสได้เป็นสวนะอีกคนนึงก็บอกผมได้สัญชาติอเมริกาได้คือมันโกหกกันอ่ะคนเราเนี่ยนะพี่มันนิสัยมันแปลกอ่ะพี่เนี่ยตัวตลอดคนเราเนี่ยโกหกคนอื่นเนี่ยได้ ครับ แต่พวกเนี้ยเขาเริ่มโกหกตัวเองอ่ะเขาโกหกตัวเองได้อะ ทรัมป์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เป็นอย่างนั้นได้100%พวกนี้มันโกหกตัวเองได้อะ โอเค ใช่ไหมพี่ถึงแปลกมากอะเต็มไปหมดแล้วใช่ไหมว่าเพราะคนเชื่อ
เพราะคนไม่ critical thinking จะเป็นไป ไม่ ได้ คิดวิเคราะห์ ไม่วิเคราะห์ให้ลึกซึ้งมาเป็นไปได้ยังไง โอเค ใช่ไหมว่าฮิลลารีคลินตันเนี่ยจะไม่รู้ว่าสามีเนี่ยปี้ทุกคนที่เดินอยู่อ่ะ ใช้คำนี้เลยเหรอโอเค มันก็ชัดเจนมากอ่ะ คดีมอนิคาเลวินสกี้นี่ดังมาก ก็เห็น ลยะ รูปในเจฟฟรีย์ เอฟสตีนที่อยู่ในอ่างอาบน้ำที่เขาบอกบรูไนใช่ไหม ก็พี่ต้องบอกอ่ะถ้าประเทศไทยนะ พี่ขอโทษนะพี่อย่าฟ้องผมนะอย่าด่าผมนะ อย่าไปพูดชื่อ ไม่เป็นไรเขารักพี่เขารักพี่เขาเลย ไม่เกี่ยวไม่ต้องพูดชื่อ ฮะ ไม่ต้องพูดชื่อเขา พี่ รัก ที่ ต่อให้รักไม่ต้องพู พี่ ด ที่ ชื่อ เคยมีอาบอบนวดเยอะๆใน ไม่ ประเท ต้อง ศไท พู ย ด อ่ะ ชื่อโอเคไม่ต้องพูดชื่อ นะพี่ที่เขาเคยมีอาบอบนวดก็เคยมีข่าวลือออกมา โอเค ว่าพี่คนเนี้ยที่เขาดังได้เพราะอะไร อ๋อ เพราะเขาเอากล้องเนี่ยไปติดอยู่ในห้องอาบอบนวดพี่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ โอเค แต่เรื่องเซ็กส์เนี่ยขอฝากผู้ชายไว้เลยนะ อ่า ไม่อยากตายน้ำตื้นนะก็อย่าลงอ่าง โอเค จบ อันนี้เคลียร์ ผมขอไปประเด็นต่อไปสั้นๆนิดเดียวฮะเดี๋ยวผมจะได้จบรายการแล้วคิวบาคือคิวต่อไปของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นถ้าจะวิเคราะห์จริงๆ ก็คือเขาก็หาเรื่องทางลงของเขาและบริการใช้คิวบาเป็นอีกจุดหง นั่นก็น่าจะเป็น มองยังไง การเมืองในประเทศเพราะมาโกรูบิโอใช่ไหมครับ แล้วก็พอจัดการกับเวเน ก็ ซุ หา เอลา ทางออก เสร็จแล้วก็หาทางออกอ่ะคือเวเนซุเอลาคิวบาเขาเป็นคู่บัดดี้กันอ่ะคือถ้าจัดการเวเนซุเอลาแล้วไม่จัดการคิวบามันก็เหมือนยังฆ่าตายไม่สนิทอ่ะคือนั่นคือหัวเชื้อไงคิวบาแล้วอยู่จ่อไมอามี่จ่อฟลอริดาอยู่ตรงข้ามแบบเนี้ยก็คือโจทย์ต่อไปของเขานั่นแหละ พี่ฝากคำถาม แล้ว เลย จังหวะนี้จังหวะเป็นจังหวะที่ดีไงเพราะว่า จังหวะ เขา ที่ดีจังหวะที่ดี เพราะว่าเขาจัดการเวเนซุเอลาได้แล้วไง จังหวะที่ แล้วคุณคิดว่าเขาจะไปต่อคิวบาไหม เอาแน่นอน 100% คือ Western Hemisphere ไงว่า ไปแน่ หลัง นอน บ้านฉัน 100% อย่ามายุ่งไง ไป มันต้ ต่ อง อ จัดการสิ โอเค พี่ขอฝากคนไทย สั้ นะ น ช่วยตอบคำถามหน่อยนะ ว่า ถ้าท่านนายกคนใหม่ของประเทศไทย ไปถล่มเขมรอย่างที่ทรัมป์ไปถล่มอิหร่าน คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ฝากหน่อยดิอยากรู้เหมือนกันว่าคนไทยคิดยังไง ลองครับ ลองครับคุณผู้ชม ถ้านายกพรุ่งนี้ถล่มฮวนเซนเหมือนกับทรัมป์ถล่มอิหร่าน คนไทยเห็นด้วยไหม โอเค คุณผู้ชม ฝากหน่อย ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับหนึ่งในเอกสารนะครับในอีเมลของเอฟสตีนนะฮะในคดีของเอฟสตีนนะครับระบุอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเกี่ยวกับบิลเกตใช่ไหมที่คุณทอมตกใจ คือผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ก็คือบิลเกตนะครับมหาเศรษฐีคนนี้ และเป็นกูรูเทคเนี่ยนะฮะมีเพศสัมพันธ์นอกสมรสกับหญิงที่แต่งงานแล้ว นอกจากนี้ยังขอให้จัดหายาป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือ STD Sexually Transmitted Disease นะฮะหลังมีเพศสัมพันธ์กับเด็กสาวชาวรัสเซีย ต่อมาบิลเกตส์นะครับอันนี้เขารับเองนะฮะเขาออกมายอมรับเองบิลเกตส์ได้กล่าวขอโทษต่อพนักงานในมูลนิธิของเขากรณีมีความสัมพันธ์ และการพบปะกับเจฟฟรีย์ เอสตีนโดยเขายอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์นอกสมรส2 ครั้ง แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหยื่อของเอฟสตีนนะครับแต่ก็มีความพยายามในการให้ภรรยาตอนนั้นเขาไม่รู้เรื่องเนาะให้กินยาที่มันเป็น sexual STD ไอ้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ให้กินยาโดยที่ภรรยาเขาไม่ทราบว่ามีการแอบให้ยากินในการฆ่าเชื้อ ปุ้ยยาที่พี่ให้กินคือวิตามินจริงนะคะ เดี๋ยวภรรยาพี่อย่าเข้าใจ เอา ผิด งี้ พี่ให้กินวิตามินซีจริงนะคะอย่าเข้าใจผิด อันนี้ของจริงเหมือนกันขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสอันนี้ของจริงฮะอันนี้ของจริง อันนี้ ของ พี่ ดี กินได้ ของดีลูกอมฮะคุณบารินฮะ อันนี้ นี่ฮะนี่ ไม่เกี่ยวกับ SCD นะ ไม่เกี่ยวผลิตภัณฑ์ไมบาซินครับจากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคง และยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อจากไมบาซินครับไปที่อ้วยอันโอสถกันหน่อยนะครับขออนุญาตพี่ทอมนะฮะพี่บีครับอันนี้ครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทอง แต่วันนี้ขอแนะนำจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้วยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือของดีจากอ้วยอันโอสถยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาวนี่ของดีจริงๆเช่นเดียวกันนะครับเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับขออนุญาตนะครับพี่คิมครับมาตรฐานสากลนะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่ฮะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ได้ด้วยนะครับยาท่าน้ำขาวนะฝาสีฟ้า49 บาทตราหารคู่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ต่อกันที่ผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market รวมถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับรสหนึ่งฮะของดีครับและขอบคุณรสหนึ่งนะครับที่อยู่เคียงข้างถั่วไม่เถียงและมอบให้นะฮะพี่บีกับพี่ทอมนะฮะคนละหนึ่งถุงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วต่อกันที่กาแฟด้วยอันนี้พี่ทอมชอบกินกาแฟอยู่แล้วผมรู้พี่วีด้วย อร่อยมาก นี่ฮะเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้วันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟมอบให้ท่านละ1 ซองนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีผมเชื่องั้นเลยนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะฮะจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกเลยนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านขายร้านค้าทั่วไปนะครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อได้นะครับตามช่องทางออนไลน์ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro มีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแพ็คและยกลังเลยนะฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆนะครับอีกนิดนึงครับคุณผู้ชมนี่ BrainTech Tri-Screen นะครับนี่คือนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันเลยนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri-Screen นะครับสั้นๆอีกอันนึงนะครับคุณผู้ชมครับพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada TikTok Facebook CHOL ครีมทามือ CHOL ครีมทามือคุณจะได้เจอกับครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้จากชนอโรมาทีนะครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับมีสารสกัดจากธรรมชาติจากน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีสารสังเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นมาจากน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับสรรพคุณสมบัติบำบัดแน่นอนฟื้นฟูสภาพผิวได้ดีแน่นอนเลยนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะครับซึมไวด้วยนะฮะทาปั๊บสามารถที่จะถูไถมือถือลื่นปื๊ดเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ผมจริงๆขายในศูนย์การค้าชั้นนำของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์นะครับแล้วก็ขายมาหลายปีให้กับชาวต่างชาติซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่นะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีไม่งั้นผมอยู่ในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าชั้นนำแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมลองเปิดใจดูเป็นหนึ่งในประมาณ50กว่า SKU ที่ผมมีนะครับนี่คือครีมทามือเป็นตัวเปิดใจเข้าใจง่ายๆนะลองดูฮะสายครีมทามือลองดูนะครับชนอโรมาทีครับอยู่ไหนอะครีมทามืออะโอ้มือเขานุ่มจริง ๆ ครับ พี่ตั้ม มือนุ่มมากยังแข็ง ขอบคุณมากๆนะ เอ ครั ฟ บ สตีน เอฟสตีนไฟนะครับอ่ะคิวบาร์รายต่อไปอย่างแน่นอนคุณผู้ชมครับเอาละสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามโหวตของเราถามว่าคุณคิดว่ารัฐบาลอนุทินจะรับมือกับวิกฤตตะวันออกกลางได้หรือไม่อย่างไรอ้าวเปิดเฉลยโหวตเลยผมกำลังจะถามเลยว่าทั้งสองท่านล่ะครับคิดเห็นอย่างไรรัฐบาลอนุทินจะรับมือกับวิกฤตตะวันออกกลางได้หรือไม่ในทุกๆมิติโดยเฉพาะมิติของเศรษฐกิจพี่ทอมคิดว่าอย่าง น้ ไร องเกิดน้องก่อนเลย อ่ะคุณวารินคิดยังไงอันนี้ผมเข้าใจว่าจริงๆเชี่ยวชาญข่าวต่างประเทศนะแต่นี่วกกลับมาที่ประเทศไทยถ้าได้ติดตามข่าวสาร ตั้งรัฐบาลเสร็จหรือยังอะ ใกล้แล้ว คำตอบที่ดีมาก คลอดแล้วกำลังจะคลอดแล้ว ยังไม่คลอ ยัง ด ไม่คลอดเหรอ292 เสียงไม่ใช่เหรอ ตั้งรัฐบาลให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตอบ เราค่อยว่ากัน เข้าโรงพยาบาลอยู่คำตอบ โอเค คำตอบก็มีง่ายมาก ยังไงครับ สงครามเนี้ยถ้ามันสั้นนะครับ มันก็จะไม่กระทบประเทศไทยอย่างที่เราคิดหรอกนะครับนอกจากพวกฉวยโอกาสทั้งหลายอะนะครับ โดยที่จริงๆแล้วพี่ก็ยังให้ความมั่นใจกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คุณสุปจี คุณสุปจี นะครับคือในประเทศไทยเราเนี่ยจะกระทบอย่างเดียวถ้าสิ่งนี้มันยืดเยื้อนะหรือยืดยาวนะคือท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวเนี่ยจะกระทบจริงถ้ามันยาว แต่กลับกันถ้าท่องเที่ยวเราฉลาดไหวพริบดีเก่งนะก็ควรจะบอกเลยว่าเนี่ยหลังจากสงครามแล้วเนี่ย
คุณไม่อยากมาพักผ่อนในประเทศไทยมั่งเหรอใช้โอกาสประเทศไทยให้เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวควรจะมาเยี่ยมควรจะมาเที่ยวนะคือคนในยุโรปก็เครียด คนในตะวันออกกลางก็เครียด ก็มานี่สิ พี่ว่าอันเนี้ยเป็นโอกาสของเราที่ดี แล้วก็มาพร้อมกับความกังวลอย่างที่ผมบอกว่าพี่ทอมบอกว่าสงครามจบเนี่ยแต่คือมันจบในแง่ฟิสิกอลกายภาพคือจะจบแต่ว่าไอ้ความ ประเทศไทยเราดีอย่างเพราะเราเป็นสถานที่ที่ให้แฟร์นะ เราสนับสนุนทุกฝ่าย ทุกฝ่ายเราเป็นมิตรกับทั้ง เราเป็นมิตรกับทุกคน ทั้งอิสราเอลทั้งสห งั้น รัฐ เขาไม่เล่นประเทศเรา แต่ว่าเราก็มีที่คือ Soft target ผมห่วงโซเชียลมีเดียด้วยไงว่ามันปั่นได้ตลอดเวลา อย่างนี้ รับ คุณบารินเชิญเลยครับ อันที่ ผม สองก็คือว่า ตรงนี้ เนี่ยเราจะมีสงกรานต์เราจะมี Tomorrowland เราจะมีอะไรที่มันจะเป็นแบบแหล่งที่แบบชาวต่างชาติมารวมตัวกันอยู่เยอะๆเนี่ยมันก็เป็นบททดสอบที่สำคัญในการที่ ถ้า เรา เรา รับมือกับภัยที่มันมาแบบเราไม่รู้ตัวไง อันนี้ขอบคุณ คือ ณที่พูด พี่ก็เคยคิดอย่างนั้น เพราะมันไม่ใช่ผลประโยชน์ของไทยไง คือพี่ก็เคยคิดอย่างนั้น แต่ประเทศไทยเนี่ยเราจะกันแดดกันยังไงก็ได้นะ เพราะเราเป็นประเทศที่ชอบกันแดดนะ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์เราเนี่ยเราเป็นประเทศที่เทาเยอะนะงั้นไอ้เงินเทาพวกเนี้ยเงินเทาจากอิหร่าน เงินเทาจากซาอุเงินเทาจากอเมริกาเงินเทาจากอินเดียเนี่ยเขาผ่านระบบแบงก์เทาของเราเต็มไปหมดงั้นเขาไม่กล้าแตะประเทศไทยหรอก โอเค เพราะว่า ขอให้ เราเป็น เป็นเช่นนั้น เราเป็นทางผ่านของความชั่วร้ายที่เขาอยากมาฟอกในประเทศนี้งั้นพี่คิดว่าเขาทำอะไรประเทศไทยไม่ได้ และอย่าลืมนะ แต่ ดู ก็ไม่ประมาทดีกว่าเนาะ ไม่ควรจะประมาทพี่เป็นคนเตือนคนแรกเลยว่า พี่ไม่แนะนำให้ไปที่ไหนที่คนเยอะ ผมว่าในแง่จิตวิทยามันกระทบกับ ๆไม่ควรจะไปไหน อารณ์ ไม่ควรจะไป แล้วอ ไหนที่คนอิสราเอลไปเที่ยวเยอะๆไม่ควรจะไปไหนที่ใกล้สถานทูตอเมริกา อย่างเงี้ยที่ ก็อันตราย เขาอยู่กันอะแต่ขอฝากคนไทยไว้อย่างนะครับ อยู่ในชีวิตที่กลัวอย่างเดียวเนี่ยก็อย่ามีชีวิตเฉลยดีกว่านะ โอเคอีกนิดเดียว enjoy หน่อย สุดท้ายสุดครับคุณผู้ชม ครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จวกสื่อ Fox News ว่าถามโง่ๆ จวก นะจวกสื่อนะขออภัย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ ที่ทำเนียบขาวโดนัลด์ทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์ประเด็นบทบาทของรัสเซียในสงครามอิหร่าน ซึ่งการตอบคำถามของทรัมป์ในครั้งนี้ทำเอาประชาชนนะงงเหมือนกันทำเอาสื่องงแล้วฮะสื่อที่ไปทำข่าวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ไวรัลไปทั่วโซเชียลทรัมป์ตอบว่าอย่างไรไปฟังสั้นๆนิดเดียวฮะเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์สั้นๆครับ Press will take one or two questions, please. Thank you, President Trump. It sounds like the Russians are helping Iran target and attack Americans now. That's an easy problem compared to what we're doing here. I mean, but can I be honest? It's just, I have a lot of respect for you. You've always been very nice to me. What a stupid question that is to be asking at this time. We're talking about something else. Can we keep this maybe a little bit? Go ahead, please. Press will take one or two. คิดว่าทำไมเขาฉุนทำไมต้องพอถามถึงรัสเซียว่ารัสเซียช่วยอิหร่านในการโจมตีสหรัฐแล้วเขาบอก that's a stupid question คุณบารินวิคราะห์ มันก็เป็นจิตวิทยาของทรัมป์อะครับ เป็นนิสัย นี่คือมันก็กลับไปที่พี่ทอมวิเคราะห์นิสัยของทรัมป์หมดทุกอย่างเลยไง คือเขาจะเป็น narrative ปัดไง ของเขาอะเขาเอาเรื่องของเขาเป็นหลัก เขามี agenda ใช่แล้วก็จะพูด ถูก เรื่องอะไร ถูกต้อง คนอื่นที่หรือคำถามอื่นที่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะมาพูดเนี่ยคือตีตกหมด แสดงว่าต้องถามอ่ะถ้าเอาตรงๆสื่อก็ไม่ต้องถาม แม้แต่สื่อก็ต้องถามที่มันเข้าหูเขาถูกไหม บารินพูดถูก คือพูดได้ว่า ต้องถามในสิ่งที่เขาอยาก ทรั จะ ม ตอบ ป์ไม่ใช่เป็นคนที่เดียวยากเลย โอเค อวยให้เป็นชมให้เป็น จบ งั้นประเทศไทยเนี่ยพี่มองว่าพี่แฟนนะพี่มองที่ชอบแล้วก็นับถือคุณสุปจีมากนะ ถ้าเป็นพี่นะพี่ไม่ทำอะไรวันๆส่งคุณสุปจีไปนั่งที่วอชิงตันดีซีเลย จบทรัมป์อย่างเดียว แล้วยิ่งคุณสุปจีสวยขนาดนี้เท่ขนาดนี้ จบได้ด้วย นะจบ ซึ่งผมเชื่อว่า นะ จบได้ แล้วเวลาส่งคนไปอเมริกา ครั นะ บ ขอแนะนำกระทรวงต่างประเทศไทยนะครับ อย่าส่งคนหน้าตาอย่างพี่ไปนะ ทำไมครับ ส่งแต่นี่ขอเรื่องสุดท้าย สุดท้าย ท่านสุขุมมันก็ถามว่าจำคำถามนี้พี่ยังจำได้ถึงวันนี้เลย20 กว่าปีแล้วนะ ท่านสุขุมก็ถามว่าถ้าอยู่จะช่วยโปรโมทประเทศไทย how would you promote Bangkok after the flames มันตอบว่าไงแล้วป่ะ promote your women โปรโมทผู้หญิงของไทย Thai หญิง women are the most beautiful in the world มันพูดคำนี้เลยอะ โอเค มันไม่คิดอะไรลึกไง คุณผู้ชมครับก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าจะ
ลงเอยอย่างไรนะครับ อย่างที่คุณทอมคิดว่ามันจะจบในเร็ววันนี้หรือไม่คุณผู้ชมครับ แต่เราก็ ปั๊ม ต้อง ไหนขึ้นน้ำมันอย่าไปเติมแม่ง ใครขึ้นสินค้าอย่าไปใช้ของมัน โอเคมาดูโหวตกันหน่อยคุณผู้ชมคิดว่ารัฐบาลอนุทินจะรับมือกับวิกฤตตะวันออกกลางได้หรือไม่ได้อยู่ที่ 30% ไม่ได้อยู่ที่ 47% ก็ใกล้เคียงกันไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่ ได้อยู่แล้ว ไม่แน่ใจที่ เขาพูดอย่างยังไม่มีรัฐบาล ยังไม่มีรัฐบาล ต้องมีวันไหนเนี่ย เร็วๆนี้แหละครับ หวังว่านะฮะ5,000 กว่าโหวตนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการโหวตวันนี้นะครับทีมงานทุกอย่างครบถ้วนนะสมบูรณ์นะครับขอบคุณมากครับพี่ทอมครับขอบคุณมากครับพี่ไรน์ครับขอบคุณครับทั้งหมดนี้ก็ตรงไปเถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ